อายุ7 ขวบข้าก็ถูกเลี้ยงไว้ข้างกายองค์รัชทายาททำหน้าที่เป็นทั้งสาวใช้และเด็กคัดตำราจนกระทั่งเดือนหน้าองค์รัชทายาทจะอภิเษกฮองเฮากลับรีบส่งข้าขึ้นเตียงของพระองค์ให้ข้าคอยสอนเรื่องชายหญิงแก่พระองค์ตลอด10 ปีที่อยู่ข้างกายพระองค์ข้าแทบไม่เคยได้ว่างจนพระชายารัชทายาทแต่งเข้าสู่ตำหนักบูรพาวันที่ตรวจพบว่าข้าตั้งครรภ์ข้าวิ่งไปหาองค์รัชทายาทด้วยความดีใจแต่กลับได้ยินพระชายากำลังปรึกษากับพระองค์สาวใช้ห้องข้างคนนั้นก็นับว่าน่ารักอยู่เจ้าเป็นถึงอนุพัญญาให้นางช่วยราชวงศ์มีทายาทเพิ่มก็ดีแต่องค์รัชทายาทกลับหัวเราะเยาะว่าไม่จำเป็นของที่เล่นจนเบื่อแล้วเอาไปมอบให้ขันทีใหญ่ข้างกายเสด็จพ่อคงดีกว่าข้ายืนอยู่หน้าประตูห้องตำรานิ่งอึ้งอยู่นานครึ่งก้านทูบจนหลังมือรับรู้ถึงความร้อนของหยาดน้ำตาถึงเพิ่งตระหนักได้ว่ามือของตัวเองยังวางอยู่บนท้องน้อยอย่างน่าขันข้านึกขึ้นได้แล้วเดิมทีข้าตั้งใจมาบอกองค์รัชทายาทเรื่องที่ข้ากำลังตั้งครรภ์เพียงแต่เด็กคนนี้ยังมีวาสนาได้เกิดมาบนโลกนี้หรือไม่ข้าเช็ดน้ำตาในที่สุดก็หันหลังกลับแต่กลับเห็นสาวใช้ที่สนิทกับข้าผิงวิ่งเข้ามาเชี่ยนไม่เห็นหน้าเจ้าทั้งเช้าหัวหน้าจางบอกว่าเจ้าไปหาหมอมาตกลงเจ้าป่วยเป็นอะไรกันแน่ในห้องตำราพลันเงียบลงจากนั้นก็มีเสียงฝีเท้าเร่งร้อนขององค์รัชทายาทเดินออกมาเมื่อเห็นข้าพระองค์กระแอมเบาๆไม่รู้ว่าเป็นเพียงภาพลวงตาหรือไม่แต่ข้าคล้ายเห็นในดวงตาของพระองค์มีความรู้สึกผิดว่าผ่านเพียงชั่วครู่เชี่ยนเจ้าป่วยหรือพูดจบพระองค์ก็ยื่นมือมาแต่หน้าผากข้าร่างข้าสั่นสะท้านเล็กน้อยจากนั้นก็รู้สึกทั้งอับอายและคลื่นไส้ความรักใคร่บนเตียงตลอดเดือนนั้นทำให้ยามนี้แม้เพียงเล็กน้อยที่ต้องสัมผัสกายกับพระองค์ข้าก็ยังมีปฏิกิริยาข้าถอยหลังไปครึ่งก้าวท่านหมอบอกว่าบ่าวไม่เป็นไรเพคะเพียงแต่อากาศร้อนจนเป็นลมแดดเล็กน้อยจึงไปให้หมอจัดยามาให้นิดหน่อยองค์รัชทายาทพยักหน้าเจ้ายืนอยู่หน้าประตูนานเท่าใดแล้วมาหาข้ามีเรื่องอะไรหรือข้าก้มหน้าลงมองท้องน้อยของตัวเองเงียบๆผ่านไปนานจึงเงยหน้าขึ้นฝืนยิ้มตอบทางห้องเครื่องทำของว่างคลายร้อนชนิดใหม่บ่าวจึงอยากมาทูลถามว่าพระองค์กับพระชายาอยากลองชิมหรือไม่เพิ่งมาถึงหน้าประตูก็เจอผิงพอดีผิงยิ้มซื่อๆออกมาองค์รัชทายาทก็ผ่อนคลายลงอ้อเป็นเช่นนี้เองให้คนจากห้องเครื่องมาถามเองก็ได้แล้วอย่าต้องลำบากให้เจ้าเดินไปเดินมาอากาศช่วงนี้ก็ร้อนขึ้นจริงๆในจวนมีคนตากแดดจนป่วยแล้วหากเจ้าไม่สบายตัวก็ไปขอหัวหน้าลาพักสักครึ่งเดือนเถิดบอกไปว่าข้าอนุญาตแล้วองค์รัชทายาทยิ้มให้ข้าอย่างอ่อนโยนลึกซึ้งเหมือนยามที่พระองค์อยู่กับข้าบนเตียงพระองค์เคยบอกว่ารักข้าแม้พระชายารัชทายาทจะเข้าจวนแม้ภายหน้าจะมีสตรี3,000แต่มีเพียงข้าสาวใช้น้อยผู้นี้ที่เป็นหนึ่งเดียวในใจพระองค์ตอนนั้นข้าเคยนอนหวานซึ่งอยู่ในอ้อมแขนพระองค์มองดวงตาเปี่ยมรักของพระองค์และเชื่อคำสาบานทุกถ้อยคำชั่วขณะหนึ่งข้ากลั้นไว้ไม่ไหวอีกถามพระองค์ด้วยเสียงสั่นเตี้ยนเสียที่จริงบ่าวอยากมาทูลถามพระองค์คิดไว้หรือยังว่าต่อไปจะจัดการบ่าวอย่างไรข้ากับองค์รัชทายาทนับว่าเติบโตมาด้วยกันตอนข้าอายุ7 ขวบข้าตามท่านแม่เข้าไปทำงานในวังของฮองเฮาเพราะอายุใกล้เคียงกับองค์รัชทายาทข้าจึงเป็นทั้งนางกำนันและเด็กคัดตำราให้พระองค์เวลาเรียนข้ากางร่มบังแดดคลายร้อนให้พระองค์ยืนรอพระองค์ใต้แดดจ้าข้าขัดอักษรและพระคัมภีร์แทนพระองค์อดหลับอดนอนทำการบ้านให้ครบยังมีชมดอกไม้ปล่อยว่าวชนจิ้งหรีดยามพระองค์ถูกฝ่าบาทลงโทษข้ากอดพระองค์เช็ดน้ำตาปลอบโยนพวกเราเติบโตมาด้วยกันเช่นนี้วันที่องค์รัชทายาทเปิดจวนของตนพระองค์ขอฮองเฮาให้พาข้าไปด้วยให้ข้าเป็นนางกำนันใหญ่ประจำจวนแต่เดิมข้าไม่ได้มีใจชายหญิงต่อองค์รัชทายาทเลยแม้จะมีสัมพันธ์เติบโตมาด้วยกันแม้ในวังของฮองเฮาข้าจะเป็นสตรีเพียงผู้เดียวที่พระองค์พาออกมาแต่ถึงอย่างไรข้าก็เป็นเพียงคนของพระองค์เป็นเพียงบ่าวของพระองค์เท่านั้นจนกระทั่งกว่า1 เดือนก่อนฮ่องเต้พระราชทานสมรสกับบุตรีอัครมหาเสนาบดีในคืนนั้นฮ่องเฮาเสด็จมาที่จวนถามองค์รัชทายาทเบาๆ2-3 ประโยคพระพักพระองค์ก็แดงขึ้นทันทีโตถึงเพียงนี้แล้วยังไม่รู้เรื่องพวกนี้อีกหรือว่าในจวนนี้เจ้าไม่มีสาวใช้ที่ซื่อสัตย์สักคนองค์รัชทายาทเหลือบมองข้าเพียงแวบหนึ่งแล้วรีบหลบสายตาแม้จะเป็นเพียงชั่วพริบตาแต่ข้าก็ไม่พลาดความรู้สึกลึกซึ้งที่ลุกไม่อยู่ในดวงตาพระองค์ในวินาทีนั้นจู่ๆข้าก็เข้าใจแล้วหน้าแดงตามไปด้วยเสียงขององค์รัชทายาทดึงข้ากลับสู่ความจริงคำถามเมื่อครู่ถูกพระองค์บ่ายเบี่ยงไปเพียงบอกว่าจะพาข้ากลับเรือนพักคนรับใช้ก่อนค่อยว่ากันอีกทีระหว่างทางไปเรือนพักมีสายตาอิจฉาของสาวใช้มากมายรอบมองมาแต่ก่อนเมื่อเผชิญสายตาเหล่านั้นข้าเคยแอบภาคภูมิใจอยู่บ้างโดยเฉพาะใน1 เดือนที่ผ่านมา
แม้ต่างก็เป็นสาวใช้ แต่ข้ามักรู้สึกว่าข้ากับพวกนางแตกต่างกันอยู่บ้างจนถึงวันนี้จึงตื่นรู้ขึ้นอย่างน่าขันจะมีอะไรแตกต่างกันเล่าข้าก็เป็นสิ่งของชิ้นหนึ่งเหมือนพวกนางกระทั่งน่าขันยิ่งกว่าเป็นของที่ถูกเล่นจนเบื่อแล้วเสียด้วยก่อนถึงเรือนพักคนรับใช้ในที่สุดองค์รัชทายาทก็พาข้าหยุดลงแล้วยิ้มเชี่ยนเอ๋ยยังจำได้หรือไม่วันนั้นข้าแกล้งเจ้าหนักไปหน่อยจนทำปิ่นบนศีรษะเจ้าเสียหายเจ้ายังโกรธข้าอยู่เลยข้าเคยบอกว่าจะชดใช้ให้เจ้าอันหนึ่งมาชอบหรือไม่ข้าไม่ได้ยื่นมือไปรับพระองค์ลูบศีรษะข้าอย่างจนใจแล้วคิดจะปักมันลงบนมวยผมให้ข้าเองข้าเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยถามพระองค์ด้วยน้ำเสียงสงบนายท่านพระองค์จะส่งบ่าวให้กงกงเสี้ยจริงหรือเพคะปิ่นทองร่วงลงพื้นในทันใดบางทีพระองค์อาจลนลานถามข้าว่าข้าได้ยินคำเหล่านั้นตั้งแต่เมื่อใดบางทีพระองค์อาจใช้อำนาจรัชทายาทบังคับให้ข้าฟังการจัดแจงของพระองค์บางทีพระองค์อาจบ่ายเบี่ยงไปอีกครั้งล่าไปอีก 2-3 วันแล้วให้พระชายามาพูดแทนแต่เรื่องเหล่านั้นไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเพราะยามนี้องค์รัชทายาทเพียงกล่าวอย่างน้อยใจว่าก็ได้เชี่ยนเอ๋อเจ้าช่วยข้าหน่อยเถิดใครใช้ให้คราวก่อนตอนเราเข้าวังไปทำทีบ่ายเบี่ยงกันเล่าทันทีถ้าผู้นั้นดันถูกใจเจ้าเสียได้ชั่วพริบตานั้นทั้งร่างข้าหนาวเย็นราวตกหลุมน้ำแข็งข้าแทบไม่อยากเชื่อว่านี่คือถ้อยคำที่ชายหนุ่มผู้เติบโตมาเรื่องนี้พระองค์ก็จะขายข้าแล้วหรือเห็นข้าไม่เอ่ยคำใดองค์รัชทายาทก็เข้ามากอดข้าอีกพร่ำเรียกไม่หยุดเชี่ยนเอ๋อคนดีเชี่ยนเอ๋อคนดีเหมือนแต่ก่อนทุกครั้งที่พระองค์อยากให้ข้าทำสิ่งใดแทนก็มักดื้อรั้นไม่ยอมปล่อยเช่นนี้ทำท่าทางออดอ้อนเช่นนี้ทุกครั้งหัวใจข้าก็อ่อนยวบรู้สึกว่าแม้ต้องขึ้นเขาดาบลงทะเลเพลิงแทนพระองค์ข้าก็ยินยอมแต่ในชั่วขณะนี้ข้าตัดสินใจแล้วว่าข้าต้องหนีข้าต้องพาลูกในท้องหนีไปให้ไกลหนีไปจนสุดขอบฟ้าให้ไม่มีผู้ใดตามหาข้าพบการหนีไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบข้าไม่ใช่คนโง่เขลาเช่นนั้นข้าไม่อยากถูกมอบให้ขันทียิ่งไม่อยากอุ้มท้องลูกของคนที่ข้าเคยรักและถูกเขาส่งต่อออกไปเพื่อผลประโยชน์อีกทั้งตามความรู้ของข้าผู้ใดที่ขึ้นเป็นขันทีใหญ่ได้ล้วนไม่แก่ก็อัปลักษณ์ทั้งเจ้าเล่ห์และอำมหิตคนที่ไร้รากเช่นนั้นจิตใจก็ยิ่งประหลาดชอบทรมานนางกำนันในที่ลับอย่างไร้เมตตาได้ยินว่ากงกงเสี้ยผู้นั้นเคยรับราชการอยู่ที่ตงฉางช่วงหนึ่งวิธีทรมานคนของเขาย่อมน่ากลัวเป็นอันดับต้นๆข้ามององค์รัชทายาทตรงหน้าอย่างเงียบๆพระองค์ยังคงพูดไม่หยุดแต่สมองข้ากลับแจ่มชัดยิ่งหลายปีมานี้ข้าก็เก็บตัวเงินไว้ไม่น้อยพอให้ข้าหาที่สงบสักแห่งแม้ไม่ต้องทำงานก็ยังอยู่กินได้อย่างไม่ลำบากหลายปีตอนนี้ข้ากลายเป็นคนขององค์รัชทายาทแล้วผู้ดูแลในจวนจึงหลับตาข้างหนึ่งลืมตาข้างหนึ่งต่อข้าขอเพียงอีก2 วันเมื่อองค์รัชทายาทกับพระชายาไปเข้าร่วมล่าสัตว์หลวงข้าก็จะฉวยโอกาสลอบออกจากจวนเช่ารถม้าหนีไปให้ไกลแสนไกลองค์รัชทายาทยังคงพร่ำบอกข้าไม่หยุดเชี่ยนเอ๋อเจ้าก็รู้ว่าข้าแม้เป็นรัชทายาทแต่เสด็จพ่อทรงโปรดน้อง3ผู้เปี่ยมคุณธรรมมากกว่ามักตำหนิว่าข้าสู้เขาไม่ได้ทั้งบุญและบู๊กงกงเสี้ยเป็นคนโปรดของเสด็จพ่อหากมีเขาช่วยตำแหน่งรัชทายาทของข้าก็จะมั่นคงขึ้นรอวันหน้าข้าขึ้นครองบัลลังก์ข้าจะจัดการทันทีเท่านั้นแล้วรับเจ้ากลับมาแน่ถึงตอนนั้นต่อให้เจ้าอยากเป็นฮองเฮาก็ใช่ว่าจะไม่ได้ข้าหลับตาลงช่างหน้าขันเสียจริงมีหน้าเล่าฝ่าบาทจึงทรงดูแคลนพระองค์เสมอแม้แต่คำโกหกก็ยังพูดไม่แนบเนียนสายตาหลบเลี่ยงนั้นทำให้คนมองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นเท็จแต่ก่อนข้ากลับชอบท่าทางเช่นนี้ของพระองค์เกิดอยู่ในวังหลวงที่จิตใจคนคดเคี้ยวแต่กลับเหมือนดอกบัวบริสุทธิ์ไม่แปะเปื้อนโคลนข้ากำลังจะพูดบ่ายเบี่ยงสัก2-3 คำจู่ๆท้องก็ขยับไหวเบาๆข้าพลันกลั้นอาการคลื่นไส้ไม่อยู่สีหน้าองค์รัชทายาทเปลี่ยนไปไม่รู้ว่าพระองค์สังเกตเห็นอะไรหรือไม่ม่านตาพระองค์สั่นไหวชั่วขณะแล้วมองมายังท้องของข้าด้วยใจสั่นเชี่ยนเอ๋อเจ้าเป็นอะไรไปจะบอกพระองค์เรื่องที่ข้าตั้งครรภ์หรือไม่ความคิดนี้ว่าขึ้นเพียงชั่วครู่แล้วข้าก็ปฏิเสธมันทันทีข้ารู้ดีกว่าใครว่าพระชายารัชทายาทผู้นั้นไม่มีทางยอมให้ข้าคลอดบุตรชายคนโตออกมาแม้นางเพิ่งเสนอองค์รัชทายาทเมื่อครูให้รับข้าเป็นอนุนั่นก็เป็นเพียงกลยุทธ์ถอยเพื่อรุกเท่านั้นทุกคนต่างบอกว่าบุตรีอัครมหาเสนาบดีผู้นี้งดงามใจกว้างแต่ก่อนข้าก็เคยโง่เฝ้าหวังเช่นนั้นหวังว่าเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างนางกับองค์รัชทายาทมั่นคงข้าถูกยกขึ้นเป็นอนุก็คงไม่เกิดคลื่นลมใดนี่คือวันที่2หลังพระชายารัชทายาทเข้าจวนนางเลือกข้าจากสาวใช้ทั้งหลายให้คอยรับใช้ใกล้ตัวข้ามองไปทางองค์รัชทายาทอย่างลังเลแต่องค์รัชทายาทกลับเบือนหน้าไปพอดีราวกับไม่เห็นเมื่อข้ายกน้ำชาไปถวายพระชายานางจิบไปครึ่งคำจู่ๆก็ปาถ้วยชามาใส่หน้าข้าสาวใช้ผู้นี้คิดจะลวกข้าตายหรือข้าหลับตาลงตามสัญชาตญาณรู้สึกถึงความแสบเจ็บจากปลอกเล็บของนางที่กรีดผ่านแก้มเชี่ยนเอ๋อ
เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ในที่สุดพระองค์ก็เข้ามาดูพระชายาพระชายากระพริบตาอย่างไร้เดียงสาจู่ๆก็ทำท่าเหมือนเพิ่งนึกได้ที่แท้นางก็คือสาวใช้ห้องข้างของท่านจากนั้นน้ำตาก็พรั่งพรูออกมาข้าไม่รู้จริงๆขอโทษนะเจ้าค่ะท่านพี่หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจรู่อวินเจ้าอย่าร้องไห้องค์รัชทายาทลนลานขึ้นมารีบก้มลงปลอบนางอย่างไรก็แค่สาวใช้คนหนึ่งเจ้าจะลงโทษก็ลงโทษเถิดน้องสาวที่ดีโทษข้าที่ตาไร้แววเห็นเจ้าสวมแต่งเหมือนสาวใช้ธรรมดาข้ามองไม่ออกจริงๆว่าเจ้าก็เป็นคนที่คอยปรนนิบัติองค์รัชทายาทหากรู้แต่แรกข้าจะทำได้อย่างไรนางจับมือข้าอย่างสนิทสนมแล้วกล่าวเสียงอ่อนดวงตาองค์รัชทายาทเต็มไปด้วยความปลื้มใจรู่อวินเจ้าช่างสมกับเป็นภรรยาของข้าไม่มีใครสนใจรอยช้ำบนใบหน้าข้าไม่มีใครสนใจว่าน้ำชานั้นอุ่นเย็นอยู่ชัดๆแล้วพระชายาจะบอกว่าร้อนได้อย่างไรวันนั้นเมื่อกลับไปยังเรือนล่างตอนนอนในห้องพักคนใช้ข้าได้ยินเสียงสาวใช้คนอื่นเย้ยๆปีนขึ้นเตียงรัชทายาทแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นนายหญิงจริงๆหรือดูสิเมื่อนายหญิงตัวจริงมาแล้วก็ยังต้องนอนบนเตียงรวมเหมือนพวกเราเสื้อผ้าเครื่องประดับก็เหมือนพวกเราไม่ใช่หรือรัชทายาทยังไม่เคยประทานของศักดิ์ชิ้นให้นางเลยข้าว่านะรัชทายาทก็แค่เห็นว่านางทนใช้งานได้เท่านั้นพอแล้วดับไฟกันหมดแล้วยังมานินทากันอยู่ได้คนที่ตัดบทพวกนางคือผิงตอนนั้นมีเพียงนางที่ยังคงออกหน้าปกป้องข้าเช่นเดิมเหมือนในยามนี้นางรีบร้อนพรวดพลาดเข้ามาเชี่ยนข้าไปถามหมอเฉินมาแล้วเจ้ากลับมีคันแล้วข้ารีบยกมือปิดปากนางไว้ตอนบ่ายข้าบอกองค์รัชทายาทเพียงว่าข้ากินของย่อยยากตอนมื้อกลางวันแล้วปิดบังเรื่องตั้งครรภ์ไว้พระชายารัชทายาทไม่มีทางยอมให้ข้าคลอดเด็กคนนี้เพียงแต่ก่อนข้าช่างหน้าขันที่เคยคิดว่าหากบอกเรื่องตั้งครรภ์กับองค์รัชทายาทตามลำพังอย่างน้อยพระองค์คงช่วยหาจวนสักหลังให้ข้าคลอดลูกอย่างลับๆจนกระทั่งวันนี้ได้ยินถ้อยคำของสามีภรรยาคู่นั้นข้าจึงยอมตัดความเพ้อฝันนั้นเสียทีผิงพี่สาวที่ดีเรื่องนี้อย่านำออกไปพูดเด็ดขาดเรื่องใหญ่เช่นนี้เจ้าไม่บอกพระชายาอย่างน้อยก็ต้องบอกองค์รัชทายาทไม่สิเราไปทูลฮองเฮากันเถอะเชี่ยนเฮิงเฮาคงไม่มีทางไม่รับหลานในครรภ์ของพระองค์ไม่ต้องแล้วไม่ต้องจริงๆข้าตัดสินใจจะออกไปจากที่นี่แล้วแต่การหนีออกจากจวนรัชทายาทเป็นเรื่องใหญ่เพราะสัญญาขายตัวยังอยู่ในมือเจ้านายตอนนี้ข้าจึงทำได้เพียงปิดบังผิงไว้ก่อนเชี่ยนในจวนนี้เราสองคนสนิทกันที่สุดข้าไม่มีทางทอดทิ้งเจ้ากลางดึกข้านอนร้องให้เงียบๆผิงดูเหมือนจะรู้สึกได้จึงยื่นมือมากอดข้าจากด้านหลังแล้วตบหลังข้าเบาๆแต่ก่อนทำไมข้าไม่เคยสังเกตเลยว่าอ้อมกอดของนางอบอุ่นกว่าเตียงยืนชื่นนั้นมากเพียงนี้ข้ารู้ว่าผิงดีกับข้าเพราะนางมีน้องสาวอายุเล่ๆกับข้าตอนเด็กเพราะที่บ้านไม่มีเงินพอให้น้องชายเรียนหนังสือนางกับน้องสาวจึงถูกขายให้คนละตระกูลข้ากับน้องสาวของนางอายุใกล้เคียงกันบางทีหน้าตาอาจคล้ายกันอยู่บ้างที่นางเข้าจวนรัชทายาทแล้วเห็นข้านางยังถามย้ำบ้านเกิดและวันเกิดของข้าอยู่หลายครั้งเมื่อรู้แน่ชัดว่าข้าไม่ใช่น้องสาวของนางแววเสียดายก็ว่าผ่านดวงตานางแต่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นต่อมากลับทำให้ข้าไม่ทันตั้งตัวผิงตายแล้วเมื่อได้ยินข่าวทั้งตัวข้าคล้ายยังไม่ทันมีปฏิกิริยายืนตัวแข็งอยู่กับที่แสงแดดร้อนแรงส่องจนภาพตรงหน้าข้าพลาดไปทางเสี่ยวซือที่มาส่งข่าวอีกครั้งทีและคำอย่างชัดเจนเจ้าบอกว่าใครตายพี่สาวคนดีเจ้าไม่ได้ยินหรือก็ผิงนั่นแหละคนที่สนิทกับเจ้าเสมอมาแม่นางผิงผู้นั้นตาข้ามืดวูบแล้วเป็นลมล้มลงไปตรงนั้นเมื่อฟื้นขึ้นมายังรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันผิงตายแล้วแต่คนทั้งตัวส่วนใหญ่กับเฉยชาก็แค่สาวใช้คนหนึ่งตายเท่านั้นมีเพียงข้าที่เที่ยวถามแล้วถามอีกให้เงินติดสินบนแล้วติดสินบนอีกจนในที่สุดก็หาหัวหน้าผู้ดูแลที่เล่ากันว่าเป็นคนฝังนางในวันนั้นพบเชี่ยนศพของนางถูกฝังไว้ที่ใดกันแน่แม่นางเชี่ยนช่างเถิดผู้ดูแลพูดด้วยความลำบากใจสาวใช้คนนั้นก็เหลือเกินไม่รู้เพราะเหตุใดจู่ๆถึงบุกเข้าไปในลานล่าสัตว์ของเจ้านายสุดท้ายดวงไม่ดีถูกสัตว์ป่ากัดกินศพนั้นพวกเราก็เห็นกับตาแทบดูไม่เป็นผู้เป็นคนกลัวจะทำให้เจ้านายทั้งหลายระคายสายตาจึงหาป่าแถวใกล้ๆฝังไว้ลวกๆในเขตล่าสัตว์ข้าจะไม่เข้าใจได้อย่างไรสาวใช้เช่นพวกเราปกติไม่อาจเข้าวังฮองเฮายิ่งไม่เสด็จออกมาง่ายๆดังนั้นผิงคงคิดอาศัยครั้งนี้ตอนฮองเฮาและองค์รัชทายาทเสด็จออกไปล่าสัตว์เพื่อหาโอกาสทูลต่อหน้าฮองเฮา
เรื่องที่ข้าตั้งครรภ์จึงเคราะห์ร้ายเช่นนี้ผู้ดูแลแต่แรกไม่ยอมบอกข้าอย่างไรก็ไม่ยอมว่าผิงถูกฝังไว้ที่ใดข้าหยิบตัวเงินบนตัวออกมาทีละใบบอกตรงๆว่าไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องไปเส้นไหว้นางหากเขาไม่เอาตัวเงินเหล่านี้ข้าก็จะเอาไปถามคนอื่นผู้ดูแลจึงถอนหายใจแล้วให้ที่อยู่แก่ข้าเดินไปทางทิศตะวันตกเดินเท้าอยู่หลายชั่วยามมาถึงทุ่งร้างแห่งหนึ่งที่นั่นแม้แต่ป้ายหลุมศพก็ไม่มีผู้ใดไว้ขึ้นแห่งหนึ่งแต่ข้ารู้ว่าพี่ผิงของข้าอยู่ในนั้นข้ากลั้นน้ำตาไว้ย่อตัวลงใช้สองมือขุดดินอย่างบ้าคลั่งขุดจนมือเต็มไปด้วยโคลนและเลือดในที่สุดก็คลำเจอใบหน้าของนางแล้วก็ร่างกายของนางดวงไม่ดีถูกสัตว์ป่ากัดกินพวกเราล้วนเห็นกับตาแทบดูไม่เป็นผู้เป็นคนไม่ใช่ร่างของนางยังสมบูรณ์เพียงแต่เสื้อผ้าขาดวิ่นบนร่างเต็มไปด้วยรอยแส้ผิงถูกคนตีจนตายข้ากล้ำกลืนความเจ็บปวดใช้มือปิดดวงตาของผิงลงข้าไม่รู้ว่าผิงถูกผู้ใดตีจนตายแต่ข้ามั่นใจต้องเกี่ยวข้องกับจวนรัชทายาทอย่างหนีไม่พ้นข้ากลับมาที่จวนอย่างเลื่อนลอยขังตัวเองไว้ในห้องแล้วร้องให้หนักครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าร้องให้นานเท่าใดจึงพลอยหลับไปอย่างมึนงงเช้าวันถัดมาข้าลืมตาขึ้นอย่างฉับพลันลุกพรวดขึ้นจากเตียงข้าจะเสียเวลาอีกไม่ได้ข้าต้องแก้แค้นให้ผิงดังนั้นข้าจำต้องล้มเลิกแผนหนีข้าไปหาองค์รัชทายาทบอกพระองค์ว่าข้ายินดีเป็นเครื่องมือของพระองค์แต่งไปให้กงเซี่ยองค์รัชทายาทได้ยินก็เห็นได้ชัดว่าประหลาดใจเจ้ายินดีจริงหรือเพคะขอเพียงนายท่านต้องการบ่าวยินดีทำทุกอย่างเพื่อนายท่านองค์รัชทายาทไทยเป็นล้นพ้นเชี่ยนเจ้าช่างเป็นเชี่ยนที่ดีของข้าไม่เสียแรงที่เอ็นดูเจ้ามาตลอดข้ามองใบหน้าเสแสร้งของพระองค์ในใจคลื่นไส้เป็นระลอกแต่ภายนอกยังแสร้งทำเป็นอ่อนโยนว่าง่ายนายท่านเมื่อพระองค์ได้ครองบัลลังก์อย่าได้ลืมบ่าวนะเพคะเชี่ยนเจ้าวางใจเถิดถึงตอนนั้นข้าจะจัดการเย็นหรานผู้นั้นแล้วพาเจ้ากลับมาอยู่ข้างกายข้าคำพูดขององค์รัชทายาทข้าไม่เชื่ออีกแม้แต่คำเดียวจวนรัชทายาทเริ่มเตรียมงานแต่งให้ข้าพิธีจับคู่ระหว่างนางกำนันกับขันทีตามหลักแล้วไม่ควรจัดใหญ่โตแต่คนอย่างกงเซี่ยผู้เป็นคนโปรดข้างกายฝ่าบาทพิธีของเขาย่อมไม่อาจต่ำต้อยไปนักในจวนประดับคมแดงผ้าแดงถึงขั้นที่กงเซี่ยยังสั่งคนนำชุดเจ้าสาวมามอบให้ข้าโดยเฉพาะพระชายารัชทายาทยิ้มเปล่าเชี่ยนชุดเจ้าสาวนี้กงเซี่ยสั่งคนทำเองเชียวนะแม้เขาจะเป็นเพียงแต่ก็นับว่ามีใจต่อเจ้าข้ามองชุดเจ้าสาวแวบหนึ่งบนนั้นปักดอกบัวคู่ด้วยดิ้นทองดูแล้วงดงามหรูหราและใส่ใจจริงๆคืนก่อนงานแต่งข้าสวมชุดเจ้าสาวส่องกระจกคนในกระจกมีดวงตาสดใสฟันขาวงามผิวพรรณขาวนวลดุจหยกนับว่าเป็นสาวงามผู้หนึ่งเช่นกันครั้งหนึ่งข้าก็เคยมีความฝันว่าจะสวมชุดแต่งงานมีสีเดิมแดง10 ลี้แต่น่าเสียดายข้าได้สวมชุดเจ้าสาวงดงามเช่นนี้ในที่สุดวันนี้กลับเป็นไปเพื่อเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งข้ากำลังจะถอดชุดเจ้าสาวออกแต่องค์รัชทายาทกลับผลักประตูพรวดเข้ามาข้าสะดุ้งตกใจรีบเงยหน้าขึ้นมองพระองค์เห็นเพียงพระพักตร์แดงก่ำทั้งร่างเต็มไปด้วยกลิ่นสุราดูท่าจะดื่มมาไม่น้อยพระองค์โผล่เข้ากอดข้าปากก็พึมพำเรียกชื่อข้าไม่ชัดดูเหมือนพระองค์จะดื่มมาหนักมากลมหายใจร้อนจัดรินรถข้างหูข้าแขนของพระองค์รัดข้าแน่นขึ้นเสวียพี่สาวเจ้าจะแต่งให้เขาจริงหรือข้ามองเขานิ่งๆท่านอ๋องนี่เป็นคำที่ท่านพูดเองเป็นท่านเองที่ต้องการส่งข้าไปข้าก็ไม่อยากทำเช่นนี้เป็นเสด็จแม่แล้วยังมีพระชายาไถ่จือพวกนางล้วนบอกว่าส่งเจ้าให้ขันทีผู้นั้นดีที่สุดเจ้าก็รู้ข้าชอบเจ้าไถ่จือพูดไปพลางจูบซุกไซลำคอข้าอย่างสเปะสปะไม่ได้เพคะไถ่จือคว้าแขนข้าไว้ลมหายใจที่กระชั้นข้าดิ้นรนสุดแรงนายท่านข้ากินยาไปแล้วตอนนี้ร่างกายอ่อนแอเหลือเกินคืนนี้คงร่วมพิธีในห้องหอกับท่านไม่ได้แล้วแววตาเมามายของไถ่จือค่อยๆแจ่มชัดขึ้นยาอะไรก็ยาขับคันอย่างไรเล่านายท่านหรือท่านหวังให้ข้าอุ้มท้องโตไปแต่งให้กงเซี่ยหรือไถ่จือเบิกตากว้างใบหน้าซีดเผือดมองข้าอย่างไม่อยากเชื่อไถ่จือนิ่งค้างอยู่ครู่หนึ่งขอบตาค่อยๆแดงขึ้นเสียงแหบพร่าด้วยความเจ็บปวด
เชี่ยนเหตุใดเจ้าจึงทำกับข้าเช่นนี้เจ้ากำลังโกรธข้าใช่หรือไม่เจ้าคิดว่าข้าไม่ควรส่งเจ้าให้ผู้อื่นจึงลงโทษข้าเช่นนี้ข้ายื่นมือไปลูบใบหน้าเท่จื่อเบาๆนายท่านคิดมากไปแล้วข้ามิได้คิดเช่นนั้นข้ารักท่านด้วยใจจริงอยากช่วยให้บัลลังก์ของท่านมั่นคงข้าจึงยอมสละเด็กคนนี้เชี่ยนข้าก็รักเจ้าจริงๆรอวันหน้าพวกเราย่อมมีลูกคนอื่นได้อีกเจ้าจงไปอดทนอยู่กับขันทีผู้นั้นชั่วคราวก่อนแต่ในใจข้าเหลือเพียงเสียงหัวเราะเย็นชารักข้าจริงหรือหากเขารักข้าจริงเหตุใดจึงส่งข้าให้ผู้อื่นได้ลงคอหากเขารักข้าจริงเมื่อรู้ว่าข้าตั้งครรภ์นอกจากเจ็บปวดและโกรธแค้นแล้วเหตุใดสิ่งที่มากกว่านั้นกลับยังเป็นการเกลี้ยกล่อมให้ข้าไปอดทนอยู่กับขันทีใช่แล้วในใจของเซียวเถียนอำนาจและผลประโยชน์สำคัญเหนือทุกสิ่งส่วนตอนนี้ในหัวข้ามีแต่เรื่องเดียวจะอาศัยมือของกงเซี่ยอย่างไรเพื่อสื่อความจริงเรื่องการตายของพิงเช้าวันต่อมาข้าถูกนางกำนันปลุกให้ลุกขึ้นแต่ฟ้ายังไม่สว่างแต่งหน้าแต่งตัวเตรียมเข้าพิธีวิวาห์แม้แต่พระชายาเท่จื่อก็ยังมาผิดคาดพร้อมของขวัญแต่งงานชิ้นหนึ่งคือหยกรูอี้เชี่ยนต่อไปเจ้าก็เป็นคนของกงเซี่ยแล้วข้าก็ไม่มีสิ่งใดดีๆจะมอบให้หยกรูอี้ด้ามนี้ยังนับว่าใช้ประโยชน์ได้เจ้าต้องรับไว้ให้ดีพระชายาเท่จื่อกล่าวด้วยรอยยิ้มหวานนางกำนันข้างกายนางหลายคนต่างปิดปากหัวเราะคิกคักข้าจะไม่เข้าใจได้อย่างไรพระชายาเท่จื่อกำลังเหยียดหยามข้าแต่งให้ขันทีคนหนึ่งวันหน้าคงไม่พ้นถูกขันทีผู้นั้นใช้ของเช่นนี้หยอกล้อเหยียดหยามแต่ตอนนี้ข้าคร้านจะถือสานางแล้วหยกรูอี้ชิ้นนี้ดูมีราคาไม่น้อยนำไปขายก็คงแลกเงินได้บ้างข้าจึงยิ้มแล้วรับไว้ขอพระทัยพระชายาเท่จื่อพระชายาเท่จื่อคงคิดไม่ถึงว่าข้าจะนิ่งได้ถึงเพียงนี้สีหน้าพันปรากฏแววดูแคลนแต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรอีกเมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วข้าถูกคลุมหน้าด้วยผ้าแดงแล้วถูกผู้คนพยุงขึ้นเกี้ยวเจ้าสาวตลอดทางใจข้าฟุ้งซ่านไปสารพัดทั้งหวาดหวั่นทั้งหวาดกลัวแต่เมื่อมาถึงขั้นนี้ข้าไม่มีหนทางหวนกลับอีกแล้วกงเซี่ยผู้นี้คือขันทีคนโปรดที่สุดข้างพระวรกายฝ่าบาทชื่อเสียงของเขาเรื่องลือไปทั่วแต่ข้าไม่เคยพบเขามาก่อนยิ่งไม่รู้ว่าแท้จริงเขาเป็นคนเช่นไรเพราะพิธีคู่ครองระหว่างนางกำนันกับขันทีอย่างไรก็ไม่ใช่งานแต่งงานที่ถูกต้องเป็นพิธีเมื่อข้าถูกส่งเข้าไปในจวนของเขาแล้วก็มีเพียงบ่าวไม่กี่คนพาข้ากับเขาคารวะฟ้าดินจากนั้นข้าก็เข้าห้องหอไปพร้อมเขานั่งอยู่บนเตียงในเรือนหอข้ารู้สึกว่าทุกอย่างราวกับความฝันตื่นเต้นจนฝ่ามือชื้นเหงื่อเชี่ยนนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินเสียงของกงเซี่ยเขาหัวเราะเบาๆคราหนึ่งอย่างไรเล่านั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับยังคิดจะให้ข้าไปปรนนิบัติเจ้าหรือบ่าวไม่กล้าเจ้าคะไม่กล้าหรือเช่นนั้นก็เปิดผ้าคลุมหน้าด้วยตัวเองแล้วมาปรนนิบัติข้าดื่มสุราข้ากัดฟันยกมือเปิดผ้าคลุมหน้าเองแต่เมื่อเห็นบุรุษตรงหน้าข้ากลับชะงักไปเล็กน้อยกงเซี่ยผู้นี้กลับยังหนุ่มถึงเพียงนี้เขาดูอายุเพียง20ต้นๆเท่านั้นใบหน้าดุจยกงามดวงตาสว่างดังดาวไม่เหมือนที่ข้าจินตนาการไว้แม้แต่น้อยหาใช่ขันทีชราอัปลักษณ์ไม่กงเซี่ยปลายตามองข้าเป็นอะไรยังนั่งนิ่งไม่ยอมขยับอีกหรือข้าได้สติกลับมาสีหน้าพลันกระอักกระอ่วนรีบเดินเข้าไปไม่กี่ก้าวแล้วรินสุราให้เขากงเซี่ยเขามองข้าครั้งหนึ่งขณะรับจอกสุราจากมือข้านิ้วหัวแม่มือเผลอไหลผ่านหลังมือข้าทั้งร่างข้าสั่นสะท้านเบาๆเขาก้มจิบสุราไปคำหนึ่งแล้วกล่าวเรียบเซี่ยจื่อยวนเซี่ยจื่อยวนนี่คงเป็นชื่อจริงของเขากระมังแต่เขาบอกข้าเรื่องนี้ทำไมกันข้านึกขึ้นได้เหมือนเคยได้ยินว่าขันทีบางคนลับหลังไม่ชอบให้คนเรียกว่ากงข้าจึงเข้าใจทันทีบ่าวทราบแล้วกงเซี่ยจื่อยวนวางจอกกระแทกโต๊ะในเมื่อเจ้าติดตามข้าแล้วเรียกชื่อกลับทำเหมือนห่างเหินไม่เต็มใจจะเล่นมารยาให้ใครดูข้าสะดุ้งวาบแทบจะคุกเข่าคำนับขอชีวิตทันทีรีบกล่าวว่าบ่าวมิได้ไม่เต็มใจบ่าวเข้าใจแล้วบ่าวเป็นคนของกงเซี่ยแล้วเป็นคนของนายท่านเซี่ยจื่อยวนแล้วเซี่ยจื่อยวนเดาะลิ้นเบาๆความขุ่นเคืองบนใบหน้ากลับยิ่งเข้มขึ้นเขาลุกขึ้นยืนตรงๆตอนข้าคิดจะช่วยเขาเปลี่ยนอาภรณ์ก็ถูกเขาผลักออกทันทีเขาถอดเสื้อผ้าเองแล้วขึ้นเตียงนอนลงเช่นนั้นข้าลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงค่อยๆขึ้นเตียงอย่างระมัดระวังคืนแรกผ่านไปอย่างสงบไร้เรื่องราวเช่นนี้เช้าวันที่2เมื่อข้าตื่นขึ้นมาเซี่ยจื่อยวนก็ออกไปแล้วหลังจากนั้นระยะหนึ่งชีวิตของข้ากลับผ่านไปอย่างสงบสบายเมื่อเข้าวังก็ไม่ต้องกลับไปเป็นสาวใช้ในจวนเท่จื่ออีก
ชั่วคราวข้าก็ไม่มีงานอื่นต้องทำวันว่างเปล่าไร้เรื่องราวจนรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างวันนั้นข้าบังเอิญเห็นเสื้อผ้าหลายชุดที่เสี่ยจือยวนถอดทิ้งไว้จึงนำไปซักให้เขาหลังเสี่ยจือยวนกลับมาเห็นเสื้อผ้าที่ตากอยู่ในลานสีหน้าพลันมืดครึ้มลงใครให้เจ้าซักผ้าข้าชะงักไปเป็นอะไรหรือต่อไปอย่าทำงานของบ่าวรับใช้พวกนี้ตามใจชอบแต่ข้าก็ทำเป็นเพียงงานของบ่าวรับใช้พวกนี้เท่านั้นข้ากล่าวเสียงเบาเสี่ยจือยวนเม้มริมฝีปากดูเหมือนจะโกรธขึ้นมาตอนที่ข้าเริ่มหวาดกลัวจู่ๆก็ได้ยินเขาถอนหายใจอย่างจนใจช่างเถอะเจ้าอยากทำอะไรก็ทำเถอะบุรุษผู้นี้เหตุใดอารมณ์แปรปรวนเช่นนี้นายท่านเสี่ยตอนนี้ข้าก็ไม่มีอะไรทำไม่ทราบเมื่อไหร่ท่านจะจัดงานให้ข้าถามอย่างระมัดระวังเจ้าพักไปก่อนชั่วคราวเถอะรออีกระยะหนึ่งแล้วข้าค่อยจัดการข้าพยักหน้าจำต้องกลับไปที่ห้องนั่งเบื่อหน่ายอยู่ริมหน้าต่างจู่ๆก็นึกถึงของขวัญที่แขกเรือมอบให้ยังไม่ได้เก็บเข้าคลังของจวนเสี่ยจือยวนพอนึกถึงหยกหรูอี้ที่พระชายาที่จือมอบให้ใบหน้าข้าก็ร้อนเผาขึ้นทันทีรีบร้อนเปิดหีบใส่ของขวัญเหล่านั้นค้นอยู่นาน2 นานจึงพบหยกหรูอี้ที่ข้าจงใจฝังไว้ใต้สุดของหีบเพิ่งจะซ่อนไว้ในแขนเสื้อประตูก็พลันเปิดออกเสี่ยจือยวนมองหีบไม้แดงที่เปิดวางเต็มพื้นอย่างเงียบงันแล้วมองมาที่ข้ายิ้มแห้งๆหาเหตุผลบังหน้าข้าแค่ตรวจดูนิดหน่อยเขาเงียบไปครู่หนึ่งจู่ๆก็กล่าวว่ารายการของขวัญข้ากว่าตาดูแล้วก็ไม่มีของมีค่ามากนักหากเจ้าอยากได้ก็เอาไปเก็บในคลังส่วนตัวของเจ้าทั้งหมดก็ได้เหตุใดต้องหลบซ่อนๆเช่นนี้ไม่ข้ามีได้หมายความเช่นนั้นข้าไม่ได้คิดอะไรข้ารีบอธิบายกงเสี่ยมองข้าอย่างสงสัยเล็กน้อยเช่นนั้นเจ้าหมายความว่าอย่างไรข้ากัดริมฝีปากจำต้องพูดความจริงพระชายาที่จือกับข้าไม่ลงรอยกันมาโดยตลอดนางมอบของที่น่าอับอายอย่างหนึ่งให้ข้ากลัวท่านเห็นแล้วจะไม่พอใจเสี่ยจือยวนเลิกคิ้วคืออะไรเอามาให้ข้าดูข้าฝืนใจหยิบหยกหรูอี้ด้ามนั้นออกมาส่งให้เขาเสี่ยจือยวนมองอยู่พักใหญ่ด้วยสีหน้างุนงงจึงเหมือนเพิ่งนึกออกว่านี่คือสิ่งใดดวงตาโค้งลงเล็กน้อยแล้วหัวเราะออกมาเสียอย่างนั้นข้าชะงักไปเล็กน้อยคาดไม่ถึงว่าคนผู้นี้ยามยิ้มจะงดงามถึงเพียงนี้บางทีเขาคงสังเกตเห็นว่าข้ามองหน้าเขาไม่วางตาเสี่ยจือยวนจึงเลิกคิ้วถามเป็นอะไรอีกท่านอย่าหัวเราะแล้วรีบวางของสิ่งนั้นลงเถอะหลังเสี่ยจือยวนหัวเราะจนพอใจแล้วจึงโยนหยกหรูอี้กลับมาใส่อ้อมแขนข้าอย่างลวกๆข้ารีบร้อนซ่อนมันเข้าแขนเสื้ออีกครั้งตั้งใจว่าเดี๋ยวจะฝากคนเอาไปขายเสียเสี่ยจือยวนยิ้มอีกครั้งจู่ๆก็กล่าวว่าวันนี้ยามประชุมเช้าข้ายังช่วยที่จือของเจ้าพูดไปไม่กี่คำไทจือซาบซึ้งข้ามากทีเดียวข้าเพียงร้องอ้อคำหนึ่งมิได้กล่าวอะไรอีกเห็นดังนั้นเสี่ยจือยวนจึงเข้ามาใกล้และจ้องตาข้าเชี่ยนข้ารู้ว่าเจ้าชอบไทจือมากวันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนเขาข้ามองเขาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์นายท่านเสี่ยข้าย่อมภักดีต่อท่านส่วนผู้อื่นไม่เกี่ยวข้องกับข้าแล้วไม่เกี่ยวข้องจริงหรือข้าหลบสายตาเขาไม่ได้เอ่ยคำใดเสี่ยจือยวนยิ้มบางๆมิได้กล่าวอะไรต่อผ่านไปอีกหลายวันเสี่ยจือยวนจู่ๆก็บอกข้าว่าเขาจัดงานให้ข้าเรียบร้อยแล้วเดิมข้าคิดว่าเขาคงให้ข้าทำงานในครัวหรือไม่ก็ไปที่อุทยานหลวงปลูกดอกไม้ถอนหญ้างานเบาๆเช่นนั้นเขาเป็นขันทีผู้ดูแลใหญ่จะจัดข้าไปที่เช่นนั้นย่อมไม่ยากแต่คาดไม่ถึงว่าเขากลับบอกว่าจะย้ายข้าไปทำงานในวังหลังเป็นสถานที่แข่งแย่งชิงดีร้ายกาจที่สุดในเมืองหลวงมาโดยตลอดพลาดเพียงนิดชีวิตน้อยๆก็อาจจบสิ้นก่อนจะแก้แค้นให้ผิงข้าไม่อยากตายเปล่าเช่นนี้ข้ามองเสี่ยจือยวนอย่างลำบากใจหวังว่ายังพอมีทางเปลี่ยนแปลงแต่เขาเพียงยักไหล่ตำหนักพระสนมฉุนกุ้ยเหรินกำลังขาดคนพอดีพระสนมฉุนกุ้ยเหรินข้ารู้จักนางเข้าวังจากการคัดเลือกเมื่อปีก่อนหลังฝ่าบาทโปรดปรานครั้งหนึ่งก็ได้รับแต่งตั้งเป็นกุ้ยเหรินหลังจากนั้นฝ่าบาทก็ไม่เคยพลิกป้ายเรียกนางอีกเลยข้าไม่รู้ว่าเสี่ยจือยวนเหตุใดจึงส่งข้าไปอยู่ข้างกายเจ้านายที่ไม่เป็นที่โปรดปรานผู้นั้นนายหญิงผู้ไม่เป็นที่โปรดปรานผู้นั้นแต่ข้าก็ไม่กล้าถามมากจำต้องตามขันทีน้อยที่นำทางไปพระสนมฉุนกุ้ยเหรินพำนักอยู่ในตำหนักที่ห่างไกลที่สุดข้าเดินตามขันทีน้อยไปตลอดทางกว่าจะถึงขันทีน้อยเข้าไปรายงานไม่นานข้าก็ถูกพาเข้าไปข้าก้มศีรษะไม่กล้าเงยหน้าได้ยินเพียงเสียงอ่อนโยนเสียงหนึ่งกล่าวว่าเจ้าคือเชี่ยนหรือบ่าวเจ้าค่ะลุกขึ้นเถอะขอพระทัยนายหญิงข้าลุกขึ้นแล้วลอบพิจารณานางเพียงชั่วพริบตาข้าก็เบิกตากว้าง
พระสนมฉุนกุ้ยเหรินมีใบหน้ารูปไข่ดวงตาทรงเมล็ดซิ่งคู่หนึ่งรูปโฉมงดงามเรียบง่ายไม่นับว่าเป็นหญิงงามล่มเมืองแต่กลับมีความอ่อนหวานแบบสตรีบ้านเล็กทว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุให้ข้าตกใจสิ่งที่ทำให้ข้าตกใจคือใบหน้าของนางคล้ายผิงถึง7-8ส่วนใจข้าพลันปั่นป่วนรีบก้มหน้าลงไม่กล้ามองอีกพระสนมฉุนกุ้ยเหรินเห็นสีหน้าข้าผิดปกติจึงถามว่าเป็นอะไรไปข้ารีบสายหน้าไม่มีอะไรเจ้าค่ะบ่าวเพียงเห็นนายหญิงแล้วตื่นเต้นเล็กน้อยพระสนมฉุนกุ้ยเหรินได้ฟังก็หัวเราะเจ้าจะตื่นเต้นอะไรข้าไม่กินเจ้าเสียหน่อยข้าเงยหน้าขึ้นถึงได้เห็นว่าบนใบหน้านางมีรอยยิ้มจางๆสายตาอ่อนโยนไม่มีเจตนาร้ายแม้แต่น้อยใจข้าจึงค่อยๆผ่อนคลายลงขอบพระทัยนายหญิงพระสนมฉุนกุ้ยเหรินมองข้าถามคำถามง่ายๆอยู่หลายข้อเช่นชาติกำเนิดความเป็นมาและงานฝีมือที่ถนัดข้าก็ตอบไปทีละข้อพระสนมฉุนกุ้ยเหรินพยักหน้าดูเหมือนค่อนข้างพอใจในตัวข้าจึงอดไม่ได้รวบรวมความกล้าถามนางถึงกิจวัตรในตำหนักนางถอนหายใจเบาๆเจ้าทำเพียงงานกวาดถูง่ายๆกับคอยดูแลหลังเสร็จงานก็พอยามว่างก็มาคุยเป็นเพื่อนข้ามากหน่อยก็พอแล้วข้าพยักหน้าบ่าวยินดีอยู่เป็นเพื่อนนายหญิงเจ้าค่ะหลังอยู่ที่ตำหนักพระสนมฉุนกุ้ยเหรินได้ไม่กี่วันข้าจึงพบว่าชีวิตที่นี่สบายกว่าที่จวนที่จื่อมากนักพระสนมฉุนกุ้ยเหรินนิสัยอ่อนโยนไม่เคยตบตีดุด่าบ่าวรับใช้และยังดีกับบ่าวทั้งหลายมากทุกวันข้าเพียงรับผิดชอบเรื่องอาหารการกินและที่พักของนางเวลาที่เหลือก็สามารถทำอะไรได้ตามใจยิ่งไปกว่านั้นอาหารของพระสนมฉุนกุ้ยเหรินก็ดีกว่าตำหนักอื่นมากบ่าวรับใช้ทุกมื้อยังมีเนื้อให้กินข้าเริ่มเข้าใจแล้วว่ากงกงเสี้ยส่งข้ามาที่พระสนมฉุนกุ้ยเหรินดูเหมือนมีได้ต้องการลำบากข้าแต่ตั้งใจหาที่พึ่งที่ดีให้ข้าจริงๆอีกทั้งพระสนมฉุนกุ้ยเหรินยังคล้ายผิงถึงเพียงนี้ข้าอดคิดมากไม่ได้หรือว่านางคือน้องสาวแท้ๆของผิงอยู่ที่ตำหนักพระสนมฉุนกุ้ยเหรินชีวิตข้าผ่านไปอย่างสงบสุขไม่รู้ตัวก็ผ่านไปกว่า1 เดือนแล้วแต่ทุกครั้งที่เห็นใบหน้าของพระสนมฉุนกุ้ยเหรินที่คล้ายผิงเช่นนั้นข้ามักเผลอมองจนใจลอยไม่รู้ว่านางเข้าใจผิดอะไรหรือไม่วันหนึ่งพระสนมฉุนกุ้ยเหรินจู่ๆก็บอกข้าว่าเชี่ยนหากเจ้าคิดถึงบ้านหรืออะไรทำนองนั้นข้าสามารถให้เจ้าหยุดพักสัก2 วันได้ข้ารีบสายหน้านายหญิงมารดาของบ่าวเสียไปตั้งแต่บ่าวยังเล็กบัดนี้บ่าวไม่มีครอบครัวแล้วได้อยู่ปฏิบัตินายหญิงก็ดีมากแล้วพระสนมฉุนกุ้ยเหรินมองข้าจู่ๆก็ถอนหายใจที่จริงข้าเองก็นางเม้มริมฝีปากดูเหมือนกำลังลังเลว่าควรพูดหรือไม่เมื่อสบเข้ากับสายตาสงสัยของข้าสุดท้ายจึงยิ้มบางๆบอกเจ้าก็ไม่เป็นไรที่จริงข้าเป็นเพียงบุตรบุญธรรมในบ้านจำได้เพียงว่าข้ามีพี่สาวคนหนึ่งนางดีกับข้ามากใจข้าพลันสั่นสถานแทบจะมั่นใจได้แล้วนางก็คือน้องสาวแท้ๆของผิงแต่ว่าข้าควรบอกข่าวการตายของผิงแกนางหรือไม่ข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็สายหน้าตอนนี้พระสนมฉุนกุ้ยเหรินไม่เป็นที่โปรดปรานในวังไร้ที่พึ่งพิงก็น่าสงสารพอแล้วข้าจะทนให้นางแบกรับความเจ็บปวดเช่นนี้ได้อย่างไรแต่แม้ตอนนี้จะยังบอกความจริงไม่ได้ข้าก็ยังช่วยนางได้วันรุ่งขึ้นข้าออกจากวังไปหาเซี่ยจื่อยวนเพื่อขอบคุณเขาที่ยกย้ายข้ามาอยู่กับพระสนมฉุนกุ้ยเหรินเซี่ยจื่อยวนยิ้มบางๆมิได้กล่าวอะไรข้าลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกับเขาอีกว่านายท่านพอจะคิดหาวิธีได้หรือไม่ให้ฝ่าบาทโปรดปรานพระสนมฉุนกุ้ยเหรินเซี่ยจื่อยวนขมวดคิ้วเล็กน้อยเชี่ยนเจ้าควรรู้ฐานะของเจ้านายจะเป็นอย่างไรไม่เกี่ยวกับฐานะของบ่าวรับใช้อย่างพระสนมฉุนกุ้ยเหรินเช่นนี้แม้ไม่เป็นที่โปรดปรานแต่ก็ถือว่าพาบ่าวรับใช้อยู่ห่างจากศึกแย่งชิงในวังหลังได้แต่หากนางตกเข้าไปในการแย่งชิงอำนาจและความโปรดปรานเจ้าซึ่งเป็นเพียงนางกำนันก็อาจเอาตัวรอดออกมาไม่ได้ข้ารู้ทั้งหมดเพียงแต่ข้าต้องการอำนาจของนางอีกทั้งพระสนมฉุนกุ้ยเหรินดีกับข้ามากข้าก็อยากช่วยให้นางได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาทจริงๆเช่นนั้นชีวิตของนางก็จะดีขึ้นบ้างเซี่ยจื่อยวนมองข้าคล้ายไม่เข้าใจแท้จริงแล้วเพราะเหตุใดขออภัยตอนนี้ข้ายังบอกไม่ได้เซี่ยจื่อยวนพยักหน้าอย่างครุ่นคิดผ่านไปครู่ใหญ่จึงกล่าวว่าข้าหาวิธีได้ข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งข้าจะตั้งใจซักผ้าทำอาหารทำงานบ้านให้ทุกวันที่ท่านกลับบ้านมาสบายใจราบรื่นเพียงเท่านี้หรือข้ามองเขาค่อนข้างสงสัยแล้วท่านยังต้องการสิ่งใดอีกเซี่ยจื่อยวนโน้มเข้ามาใกล้ข้าชี้ที่แก้มของตน
ข้าชะงักไปเจ้าหอมข้าสักทีข้าก็จะรับปากเจ้ากงกงเซี่ยมองข้าด้วยรอยยิ้มคล้ายหยอกเย้าเซี่ยจื่อยวนขมวดคิ้วเล็กน้อยอย่างไรไม่เต็มใจหรือรังเกียจที่ข้าเป็นขันทีอีกแล้วหรือไม่กล้าเจ้าค่ะข้าลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็เขย่งปลายเท้าจูบแก้มเขาเบาๆครั้งหนึ่งเซี่ยจื่อยวนจึงยิ้มอย่างพอใจเขามองข้าแววตาลึกล้ำวางใจเถอะเรื่องนี้ข้าจะหาทางให้ใบหน้าข้าแดงเรื่อไม่กล้ามองเขาหัวใจเต้นแรงตึกตักราวกับจะกระเด็นออกจากอกขอบคุณนายท่านเซี่ยข้าขอกลับก่อนข้าทิ้งคำพูดนี้ไว้แล้วรีบหนีออกไปเหมือนคนเสียหลักเซี่ยจื่อยวนไม่ผิดคำจริงๆไม่นานหลังจากนั้นพระสนมชุนกุ้ยเหรินก็ถูกฮ่องเต้พลิกป้ายเรียกเข้าเฝ้าเช้าวันหนึ่งหลังพระสนมชุนกุ้ยเหรินกลับถึงตำหนักฝูสี่ก็มีผู้คนยกของพระราชทานจากฮ่องเต้มามากมายคนทั้งตำหนักล้วนตื่นเต้นยินดีทุกคนต่างสัมผัสได้ว่าหน้าหญิงของพวกเรากำลังจะลืมตาอ้าปากได้แล้ววันนั้นข้าที่เต็มไปด้วยความดีใจบังเอิญพบเซี่ยจื่อยวนในอุทยานหลวงข้ารีบกล่าวขอบคุณเขาแต่เขาเพียงยิ้มแล้วถามว่าว่างหรือไม่เช่นนั้นเจ้าเดินเล่นกับข้าที่นี่สักหน่อยเถอะข้าชะงักไปแล้วจึงตอบรับอย่างแข็งได้ข้ากับเซี่ยจื่อยวนเดินด้วยกันในอุทยานหลวงบางครั้งมีนางกำนันเดินผ่านสายตาที่พวกนางมองพวกเราล้วนคลุมเครืออยู่บ้างข้ารู้สึกเขินอายเล็กน้อยลังเลว่าควรจะรักษาระยะห่างจากเขาดีหรือไม่เซี่ยจื่อยวนกลับหยุดฝีเท้าลงกระทันหันมองดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่ข้างทางแล้วเด็ดดอกหนึ่งมาปักบนมวยผมของข้างามดีเขามองข้าและยิ้มอย่างอ่อนโยนใบหูข้าร้อนเผาร่างกายแข็งค้างไปทันทีท่านทำอะไรไม่ได้ทำอะไรก็แค่อยากมอบดอกไม้ให้เจ้าตามคำเรียกขาลับๆเจ้าก็นับว่าเป็นหูหญิงของข้าถูกเขามองจนรู้สึกเขินอายจึงก้มหน้าเดินไปข้างหน้าเขารีบตามขึ้นมาจับมือข้าพลางหัวเราะเบาๆเขินหรือหน้าแดงหมดแล้วข้าลูบใบหน้าร้อนเผาของตนค่อนข้างทำตัวไม่ถูกข้าไม่ได้ไร้ความรู้สึกช่วงเวลานี้ระหว่างข้ากับเซี่ยจื่อยวนยิ่งคลุมเครือขึ้นทุกทีเขาไม่เคยบังคับให้ข้าทำสิ่งใดหลายวันมานี้เมื่อเห็นข้ายิ่งตึงเครียดเขาก็ยักไหล่แล้วไปนอนที่ห้องหนังสือแทนเพียงแต่เดิมข้าคิดว่าชีวิตนี้ของข้าคงจะมีชีวิตอยู่เพื่อให้จื่อเท่านั้นแต่ตอนนี้ข้ากลับได้พบอีกคนหนึ่งแม้เขาจะเป็นเพียงขันทีคนหนึ่งแต่กลับทำให้ข้ารู้สึกอบอุ่นทำให้หัวใจข้าหวั่นไหวข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเริ่มตั้งแต่เมื่อไรที่มีความรู้สึกเช่นนี้ต่อเขาขณะข้ากำลังคิดอยู่จู่ๆก็มีเสียงคุ้นหูดังขึ้นด้านหลังคนผู้นั้นรีบก้าวมาหาข้าใบหน้าซีดเขียวนั่นคือองค์รัชทายาทเซียวเถียนเซี่ยจื่อยวนกันเข้าไว้ข้างหลังแล้วเอ่ยเสียงเรียกว่าช่างบังเอิญนักไม่นึกว่าจะพบท่านรัชทายาทที่นี่องค์รัชทายาทมองเขาอย่างเย็นชากงเซี่ยข้าตั้งใจมาหาเชี่ยนเอ๋อหาเชี่ยนเอ๋อหรือไม่ทราบว่าท่านรัชทายาทมีธุระใดองค์รัชทายาทกัดฟันนี่เป็นเรื่องของข้ากับนางรบกวนกงเซี่ยหลบไปสักครู่เซี่ยจื่อยวนยกมุมปากยามนี้เชี่ยนเอ๋อเป็นคนของข้าเรื่องทุกอย่างของนางย่อมเกี่ยวข้องกับข้ามือขององค์รัชทายาทกำแน่นเป็นหมัดเข้าข่มโทสมองเซี่ยจื่อยวนเดิมทีนางเป็นสาวใช้ในจวนข้าเป็นสตรีของข้าองค์รัชทายาทดูเหมือนท่านจะลืมไปแล้วเป็นท่านเองที่ส่งเชี่ยนเอ๋อมาให้ข้าองค์รัชทายาทขบกรามแน่นแต่ก็ไม่กล้าระเบิดอารมณ์ใส่เซี่ยจื่อยวนจริงๆเขาฝืนยิ้มแล้วมองมาที่ข้าเชี่ยนเอ๋อเจ้ามานี่ข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้าแต่ข้าไม่มีอะไรจะพูดกับท่านจะฝืนใจคนไปใหญ่องค์รัชทายาทมองข้าดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อเชี่ยนเอ๋อเจ้าข้าหัวเราะรอยยิ้มเต็มไปด้วยการเย้ยหยันฝ่าบาทน้อยมิใช่ท่านหรือที่ส่งข้าให้กงเซี่ยองค์รัชทายาทนิ่งเงียบมือที่ยื่นค้างกลางอากาศไม่ยอมลดลงไม่นานก่อนหน้านั้นพระสนมฉุนเฟยถูกตรวจพบว่าทรงคันฮ่องเต้ทรงปีติยิ่งจึงเลื่อนนางขึ้นเป็นเฟยทันทีและฉุนเฟยก็รู้ดีว่าความโปรดปรานนี้มีเซี่ยจื่อยวนช่วยอยู่เบื้องหลังนางมิอาจขอบคุณเขาโดยตรงจึงลอบส่งของให้ข้าไม่น้อยไม่นานข้าได้ยินว่าองค์รัชทายาทซับชายารองคนใหม่เล่ากันว่าหน้าตาคล้ายข้าอยู่หลายส่วนข้าหลับตาลงภาพศพอันน่าเวทนาของผิงเอ๋อผุดขึ้นมาในหัวอีกครั้งข้ายังไม่ตายแต่มีคนหนึ่งต้องตายเพราะข้า
นางถูกคนเฆี่ยนตีจนตายทั้งเป็นเช่นนั้นคนผู้นั้นมีความแค้นลึกล้ำใดกับนางกันแน่มีสิ่งหนึ่งที่แน่ชัดวันนั้นนางไปยังลานล่าสัตว์จริงเช่นนั้นข้าจึงนึกถึงพระชายารัชทายาทนางมีใบหน้าดั่งพระโพธิสัตว์จิตใจกลับดั่งอสรพิษตอนอยู่ในจวนนางลอบกลั่นแกล้งฆ่าสารพัดอีกทั้งระยะนี้ในจวนรัชทายาทมีข่าวคนตายเล็ดลอดออกมาไม่ขาดข้าจึงยิ่งเริ่มสงสัยการตายของผิงเอ๋อต้องเกี่ยวข้องกับพระชายารัชทายาทเป็นแน่หลายวันนี้ข้ามักรู้สึกใจไม่สงบราวกับกำลังจะเกิดเรื่องบางอย่างตามการคาดเดาเดิมของข้าหลักฐานทั้งหมดดูเหมือนชี้ไปที่พระชายารัชทายาทเพราะอย่างไรเสียนางไม่มีทางยอมให้เด็กในท้องข้ามีชีวิตอยู่ดังนั้นการฆ่าปิดปากผิงเอ๋อผู้รู้ความจริงก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ยิ่งคิดข้าก็ยิ่งหวาดกลัวสันหลังเย็นว่าเป็นระยะหากพระชายารัชทายาทเป็นคนฆ่าผิงเอ๋อจริงข้าย่อมไม่ปล่อยนางไว้แน่ทว่าเรื่องที่เกิดขึ้นต่อมากลับทำให้ข้าคาดไม่ถึงวันนั้นข้าพบคนคุ้นหน้าในวังคือหมอเฉินผู้เคยตรวจอาการให้ข้าเมื่อเขาเห็นข้าก็ตกใจอยู่บ้างก่อนจะดึงข้าไปด้านข้างแล้วกระซิบเสียงเบาว่าแม่นางเชี่ยนเอ๋อลูกของเจ้าหรือว่าข้ามองเขาแล้วฝืนยิ้มอย่างขมขื่นหมอเฉินข้ากับเด็กคนนี้คงไม่มีวาสนาต่อกันอย่าบำรุงคันที่ท่านเคยจัดให้ข้าล้วนสู่เปล่าแล้วหมอเฉินเองก็เห็นเรื่องเรือนหลังและวังหลังมามากบางเรื่องไม่ต้องพูดให้มากความเขาลูกคราวแล้วถอนใจไม่นึกเลยว่าแม้สูงสักดั่งองค์รัชทายาทก็ยังปกป้องลูกของตนไม่ได้ข้าอดเศร้าใจไม่ได้แต่ก็ยังบอกความจริงแก่เขาเรื่องนี้องค์รัชทายาทก็จนปัญญาจริงๆเป็นข้าที่แท้งเสียก่อนเขาจึงเพิ่งรู้ว่าข้าตั้งครรภ์หมอเฉินได้ยินแล้วกลับนิ่งอึ้งอะไรนะแต่องค์รัชทายาทควรทราบตั้งนานแล้วนี่ว่าท่านตั้งครรภ์ข้าชะงักไปทั้งตัวองค์รัชทายาทรู้ว่าข้าตั้งครรภ์หรือตอนนั้นเขามาถามข้าว่าข้าตรวจพบโรคอะไรในตัวท่านข้าจึงบอกข่าวดีนี้แก่เขายังบอกด้วยว่าครรภ์ของท่านไม่มั่นคงต้องพักรักษาตัวให้ดีคำพูดนั้นดั่งสายฟ้าฟาดกลางศีรษะเขาไปหาท่านเมื่อใดราววันถัดจากวันที่ข้าตรวจยืนยันให้ท่านหูข้าอื้อไปหมดท่านว่าอย่างไรนะแม่นางเชี่ยนเอ๋อข้าเป็นเพียงหมอคนหนึ่งองค์รัชทายาทถามมาข้าไม่กล้าไม่ตอบข้าถอยหลังอย่างหวาดผวา2 ก้าวถ้อยคำของหมอเฉินทำให้ข้าดั่งตกสู่ถ้ำน้ำแข็งวันถัดจากการตรวจยืนยันก็หมายความว่าคือวันถัดจากวันที่ข้าคลื่นไส้อาเจียนต่อหน้าเขาที่แท้เขาก็สงสัยตั้งแต่ตอนนั้นข้าหวนคิดถึงคืนก่อนแต่งกับเซี่ยจื่อยวนองค์รัชทายาทมาหาข้าคิดจะครอบครองข้าโดยฝืนใจข้าบอกเขาว่าข้ากินยาขับคันและเสียลูกไปเพื่อเขาแล้วตอนนั้นเขาตกตะลึงเจ็บปวดทำท่าเหมือนไม่อยากเชื่อข้ายังคิดว่าเขาไม่รู้จริงๆเรื่องที่ข้าตั้งครรภ์แต่แท้จริงเขารู้ทุกอย่างมาตั้งนานแล้วเขาเพียงแซงทำเป็นไม่รู้เท่านั้นหัวใจข้าเย็นเฉียบในพริบตาองค์รัชทายาทรู้ทั้งรู้ว่าข้าตั้งครรภ์แต่ยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังแสดงละครต่อหน้าข้าทั้งยังมองดูข้าทรมานอย่างสงบนิ่งมองดูข้าดิ้นรนเขาโหดเหี้ยมได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือเดี๋ยวก่อนชั่วพริบตาขนทั่วร่างข้าลุกชันข้าเริ่มสงสัยแล้วว่าการตายของผิงเอ๋ออาจเกี่ยวพันกับเขาไม่พ้นวันถัดมาข้าจงใจไปพบเขาหลังเลิกว่าราชการองค์รัชทายาทดูแปลกใจอย่างชัดเจนเชี่ยนเอ๋อเจ้าฝาบาทน้อยข้ามีเรื่องอยากถามท่านไม่ทราบว่าท่านพอมีเวลาหรือไม่มีสิเจ้ามากับข้าเขาลากข้าไปยังซอกเขาจำลองอันเปรี่ยวร้างแล้วรีบจับมือข้าไว้เชี่ยนเอ๋อช่วงนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้างข้าพยักหน้าข้าอยู่ดีมากท่านเสียดีกับข้ามากสีหน้าเขาแข็งค้างเชี่ยนเอ๋อเรื่องนี้ข้าผิดต่อเจ้าแต่เราตกลงกันแล้วมิใช่หรือวันหน้าข้าจะชิงเจ้ากลับมาอย่าเจ้าต้องจงใจประชดข้าทุกครั้งฝาบาทน้อยข้ามีเรื่องอยากถามท่านจริงๆเรื่องอะไรตอนนั้นผิงเอ๋อตายอย่างไรกันแน่องค์รัชทายาทชะงักเชี่ยนเอ๋อเหตุใดจู่ๆจึงถามเรื่องนี้นางเป็นสหายเพียงคนเดียวของข้าในจวนข้า
ข้าอยากหาความจริงให้การตายของนางแววตาองค์รัชทายาทวูบไหวเรื่องนั้นมิใช่บอกแล้วหรือตอนนั้นนางไม่รู้เป็นบ้าอะไรจู่ๆก็วิ่งเข้าไปในลานล่าสัตว์แล้วถูกสัตว์ร้ายกัดตายข้าแซงทำเป็นตกใจและเศร้าใจนางถูกสัตว์ร้ายกัดตายจริงหรือหากมีคนคิดร้ายฆ่านางแล้วผลักความผิดให้สัตว์ร้ายเล่าอย่างไรเสียก็ไม่มีใครเห็นเชี่ยนอย่าฟังเรื่องเหลวไหลนางถูกสัตว์ร้ายกัดตายจริงๆเป็นข้าเห็นกับตาข้ามององค์รัชทายาทนิ่งๆเขากำลังโกหกผิงไม่ได้ถูกสัตว์ร้ายกัดตายเลยข้าเห็นกับตาตัวเองและเหตุผลที่เขาโกหกเกรงว่าการตายของผิงคงเกี่ยวข้องกับเขาเห็นข้านิ่งเมื่อไปองค์รัชทายาทจึงประคองใบหน้าข้าได้ยินว่าสนมฉุนเฟยที่เจ้ารับใช้อยู่ช่วงนี้เป็นที่โปรดปรานของเสด็จพ่อมากเจ้าช่วยให้นางพูดดีๆให้ข้าต่อหน้าเสด็จพ่อได้หรือไม่ความรังเกียจพุ่งขึ้นในใจข้ามาถึงขั้นนี้แล้วข้าเพิ่งถึงคนที่ถูกเขาฆ่าตายเขาไม่สำนึกไม่หล่นลานกลับยังร้องขอข้าอย่างสบายใจได้อีกองค์รัชทายาทดึงข้าเข้าอ้อมกอดปลอบด้วยถ้อยคำหวานหูหัวใจข้ากลับเย็นชืดครั้งหนึ่งข้ารักเขาเพียงนั้นแต่ยามนี้ข้ามีต่อเขาเพียงความแค้นข้าต้องหาทางทำลายสิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุดข้าจะทำให้เขาถูกปลดจากตำแหน่งรัชทายาทมีเพียงเช่นนี้เขาจึงจะได้รับโทษที่สมควรฝาบาทน้อยข้าจะพิจารณาดูพูดจบข้าก็แกะมือเขาออกแล้วเดินออกจากซอกเขาจำลองทันทีองค์รัชทายาทเหมือนอยากไล่ตามมาแต่มีนางกำนัน2 คนเดินผ่านมองพวกเราเขาจึงจัดเสื้อผ้าแล้วเดินไปอีกทางตลอดทางข้าครุ่นคิดด้วยฐานะนางกำนันตัวเล็กๆอย่างข้าจะโค่นองค์รัชทายาทได้อย่างไรบางทีข้าอาจยืมมือฉุนเฟยช่วยและความจริงเรื่องการตายของผิงก็ควรถึงเวลาบอกนางแล้วเมื่อกลับถึงบ้านข้ายังคิดเรื่องนี้อยู่ถึงขนาดไม่รู้ตัวว่าเซี่ยจื่อยวนกลับมาแล้วเมื่อเห็นข้าเขาดูไม่พอใจอยู่บ้างไม่ทักษะคำก็เดินเข้าห้องหนังสือไปเองข้าไปเคาะประตูถามเขาว่าเป็นอะไรเขามองข้าเย็นๆไม่ได้เป็นอะไรข้างุนงงขันทีผู้นี้วันนี้กินยาผิดหรือไรติดกันหลายวันเซี่ยจื่อยวนไม่สนใจข้าทนไม่ไหวจริงๆวันหนึ่งจึงถือขนมที่ข้าลงมือทำเองกับแม่ครัวห้องเครื่องไปหาเขาแล้วถามว่าท่านเซี่ยท่านเป็นอะไรกันแน่ข้าไม่ได้เป็นอะไรเพียงได้ยินว่าบางคนไปพบคนรักเก่าอีกแล้วช่วงนี้ก็ใจลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหน้าขันอยู่บ้างเท่านั้นข้าชะงักไปกว่าจะเข้าใจเขากำลังหึงหรือข้าอดอยากหัวเราะไม่ได้คราวนี้เขาหึงได้ประหลาดเสียจริงเพราะทั้งวันข้าคิดแต่จะโค่นองค์รัชทายาทเห็นข้ายืนเงียบไม่พูดเซี่ยจื่อยวนก็อดทนไม่ไหวในที่สุดเขาตีหน้าขรึมแล้วว่าเซี่ยเทียนทำกับเจ้าถึงเพียงนั้นเจ้ายังตัดใจจากเขาไม่ได้หรืออะไรนะก็คือยังชอบเขาอยู่ใช่หรือไม่คิ้วของเซี่ยจื่อยวนขมวดแน่นโกรธจัดจริงๆในที่สุดข้าก็หลุดหัวเราะพรืดก่อนเสียงหัวเราะจะดังขึ้นเรื่อยๆเจ้าหึงลมเช่นนี้ช่างไม่มีเหตุผลเสียจริงเซี่ยจื่อยวนข้าไปหาเขาก็เพียงอยากยืนยันเรื่องหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายตอนนี้ยืนยันแล้วหรือโดยมากก็ยืนยันแล้วเซี่ยจื่อยวนเงียบอยู่นานเชี่ยนหากเจ้าต้องการสิ่งใดหรืออยากแก้แค้นผู้ใดข้าช่วยเจ้าได้ข้าสายหน้าเซี่ยจื่อยวนขอบคุณเจ้ามากแต่เรื่องนี้ข้าอยากลงมือเองเซี่ยจื่อยวนไม่พูดอีกเขาเพียงมองข้าครู่หนึ่งแววตาซับซ้อนนานแล้วจึงถอนใจในเมื่อยืนยันแล้วต่อไปเจ้าอยากไปพบองค์รัชทายาทอีกได้หรือไม่ข้ามองเขาแล้วใจไหววูบก่อนจะพยักหน้าสีหน้าเซี่ยจื่อยวนจึงอ่อนลงชั่วขณะนั้นข้าจึงตระหนักว่าความรู้สึกที่ข้ามีต่อเขาก็เปลี่ยนไปแล้วเช่นกันดูเหมือนข้าจะชอบเซี่ยจื่อยวนเขาแล้ววันถัดมาข้าไปหาฉุนเฟยเล่าเรื่องของผิงให้นางฟังอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบหลังฟังจบนางเบิกตาค้างอยู่นานไม่พูดอะไรข้าอย่างเป็นห่วงพระสนมาฉุนเฟยท่านยังไหวหรือไม่เสียงนี้ดึงสตินางกลับมานางร้องให้พลางยกมือปิดหน้าน้ำตาร่วงลงมาดั่งไข่มุกขาดสายเจ้าหมายความว่าพี่สาวของข้าพี่สาวของข้านางข้าพยักหน้าที่ข้าคาดเดาไว้ไม่ผิด
องค์รัชทายาทเป็นคนทำให้ผิงเอ๋อตายองค์รัชทายาทคิดส่งข้าให้เซี่ยจื่อหยวนเพื่อแลกกับการสนับสนุนของเขาดังนั้นแม้รู้ว่าข้าตั้งครรภ์เขาก็ยังแซงทำให้รู้ส่วนผิงเอ๋อคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องนึกว่าเพียงบอกเขาว่าข้าตั้งครรภ์ก็จะทำให้เขาล้มเลิกความคิดส่งข้าให้เซี่ยจื่อหยวนเพื่อปิดปากองค์รัชทายาทจึงส่งคนไปเคี่ยนผิงเอ๋อจนตายแล้วยังปิดบังคนภายนอกบอกว่านางถูกสัตว์ร้ายกัดตายฉุนเฟยได้ยินดังนั้นก็แทบพังทลายด้วยความเจ็บปวดใต้ล่านี้มีคนชั่วร้ายถึงเพียงนี้ได้อย่างไรเสี่ยวเถียนข้าถอนใจขอบตาพลันแดงขึ้นพระสนมคนตายมิอาจฟื้นท่านต้องถนอมพระวรกายมิฉะนั้นผิงเอ๋อบนสวรรค์ก็คงไม่อาจสงบใจได้ฉุนเฟยซบไหล่ข้าร้องให้ราวกับเด็กคนหนึ่งในใจข้าปวดร้าวอย่างไม่สิ้นสุดข้าค่อยๆลูบหลังนางเบาๆฉุนเฟยร้องให้จนหายใจไม่ทันสุดท้ายถึงกับเป็นลมไปข้าลนลานประคองนางขึ้นเตียงเมื่อหมอหลวงมาตรวจชีพจรก็บอกว่านางโศกเศร้าโกรธจัดจนหมดสติต้องพักผ่อนให้ดีข้านั่งข้างเตียงมองใบหน้าซีดเผือดของนางอดรู้สึกเสียใจไม่ได้หรือวันนี้ข้าพูดตรงเกินไปบางทีข้าควรเลือกเวลาที่เหมาะกว่านี้แต่ตอนนี้ต่อให้เสียใจก็ไร้ประโยชน์แล้วไม่นึกว่าเมื่อฉุนเฟยฟื้นขึ้นมาความเปราะบางและเศร้าโศกเมื่อครู่กลับหายไปจนสิ้นนางเงยหน้ามองข้าแววตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเชียนเอ๋อเจ้าตอบข้าเพียงอย่างเดียวพี่สาวข้าถูกเซียวเถียนฆ่าตายใช่หรือไม่ใช่เจ้ามาเล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟังคงคิดจะล้างแค้นให้พี่สาวข้าแล้วใช่หรือไม่ใช่ฉุนเฟยเงียบไปครู่หนึ่งสุดท้ายมองไปเบื้องหน้าข้ารู้แล้วว่าควรทำอย่างไรเชียนเอ๋อข้าจะช่วยเจ้าต้องช่วยข้าเช่นกันนับจากวันนั้นข้ากับฉุนเฟยมีได้เป็นเพียงนายบ่าวแต่เป็นพันธมิตรกันยามนี้ฉุนเฟยกำลังเป็นที่โปรดปรานนางมักเป่าหูฮ่องเต้ข้างหมอนว่าพระโอรส3ของเต๋อเฟยดีเพียงใดโดดเด่นเพียงใดเหนือกว่าองค์รัชทายาทมากนักเดิมฮ่องเต้ก็ไม่พอพระทัยที่องค์รัชทายาทไร้ความสามารถอย่างนี้ยิ่งดูแคลนเขาเช้าวันหนึ่งฮ่องเต้ทรงตำหนิองค์รัชทายาทต่อหน้าขุนนางทั้งราชสำนักอีกครั้งเสียทีที่เจ้าเป็นรัชทายาทช่างสามัญสิ้นดีเทียบกับน้องสามของเจ้าแล้วยังไม่ถึงครึ่งจะใช้การใหญ่ได้อย่างไรองค์รัชทายาทคุกเข่าบนพื้นตัวสั่นด้วยความกลัวไม่กล้าเอ่ยสักคำฮ่องเต้มองเขาแล้วแค่นเสียงเย็นหากเจ้ายังไม่รู้จักภาคเพียรตำแหน่งรัชทายาทนี้เจ้าก็ไม่ต้องเป็นแล้วเมื่อองค์รัชทายาทได้ยินร่างเขาก็สถานวูบตอนออกจากท้องพระโรงมือทั้งสองของเขากำแน่นเป็นหมัดวันนั้นข้ากำลังจัดเสื้อผ้าอยู่ที่บ้านองค์รัชทายาทจู่ๆก็บุกเข้ามาแล้วลากข้าไปริมทะเลสาบเชียนเอ๋อทำไมเจ้าต้องทำเช่นนี้องค์รัชทายาทมองข้าแววตาเต็มไปด้วยโทสะข้าไม่เข้าใจความหมายของท่านข้ามองเขาแล้วเอ่ยเย็นชาเป็นเจ้าใช่หรือไม่องค์รัชทายาทจ้องตาข้ากัดฟันพูดว่าเจ้าช่วยฉุนเฟยกับเต๋อเฟยเล่นงานข้าคิดช่วยน้องสามชิงตำแหน่งรัชทายาทของข้าใช่หรือไม่ข้ามองเขารู้สึกเพียงหน้าขันองค์รัชทายาทมาถึงตอนนี้แล้วท่านยังไม่รู้หรือว่าเหตุใดข้าจึงทำเช่นนี้แววตาองค์รัชทายาทวูบไหวเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้จริงๆหรือว่าผิงเอ๋อตายอย่างไรเมื่อได้ยินดังนั้นสีหน้าองค์รัชทายาทก็เปลี่ยนไปเชียนเอ๋อเจ้าพูดอะไรข้าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นท่านไม่รู้หรือข้ามองเขาอย่างเย้ยหยันฝ่าบาทน้อยตอนท่านเคี่ยนผิงเอ๋อจนตายแล้วโยนนางไปฝังส่งบนเขาร้างท่านเคยคิดหรือไม่ว่าคนโง่งมอย่างข้าจะไปขุดหลุมศพของนางเพื่อดูสภาพศพของนางกับตาดวงตาองค์รัชทายาทฉายแววตื่นตระหนกเชียนเอ๋อเจ้าฟังข้าอธิบายก่อนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้าเป็นพระชายารัชทายาทที่ตัดสินใจเองฝ่าบาทน้อยท่านไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วข้ามองเขาแววตาเต็มไปด้วยความรังเกียจข้าเติบโตมากับท่านรู้ว่าท่านได้มีปัญญาเลิศล้ำหรือกลยุทธ์ยิ่งใหญ่แต่อย่างน้อย
ข้าก็เคยคิดมาตลอดว่าท่านเป็นบุรุษผู้กล้าทำกล้ารับเชี่ยนข้ารู้ว่ายามนี้เจ้าเกลียดข้าแต่เรื่องเหล่านี้วันหน้าข้าจะชดเชยให้เจ้าดีหรือไม่ก็แค่สาวใช้คนหนึ่งเจ้าถึงกับร่วมมือกับฉุนเฟยและเต๋อเฟยสองนางแพทย์สยาคิดทำลายบัลลังก์ของข้าพอได้แล้วถึงตอนนี้พูดเช่นนี้ไปจะมีประโยชน์ใดข้าไม่อยากเห็นหน้าท่านอีกแล้วจริงๆพูดจบข้าก็หันหลังเดินจากไปข้าไม่เห็นว่าองค์รัชทายาทตามขึ้นมาเขายืนอยู่ด้านหลังมองข้าอย่างเย็นเยียบจู่ๆมือหนึ่งก็ผลักข้าไม่ทันตั้งตัวเท้าพลันลื่นถลายเห็นเท่าว่าจะตกลงน้ำข้าร้องออกมาด้วยความตกใจแต่ในชั่วพริบตามือแข็งแรงข้างหนึ่งก็โอบเอวข้าไว้ข้าหันกลับไปเห็นเซี่ยจือยวนยืนอยู่ด้านหลังเขายังไม่สนใจข้าในทันทีแต่หันไปหรี่ตามององค์รัชทายาทอย่างเย็นชาท่านคิดจะทำอะไรสีหน้าองค์รัชทายาทซีดเผือดองค์รัชทายาทช่างมีบารมีนักกลางวันแสกๆก็กล้าคิดฆ่าคนกงเซี่ยมองผิดแล้วข้าเพียงเห็นเชี่ยนยืนใกล้ริมทะเลสาบเกินไปจึงคิดจะพยุงนางเท่านั้นเซี่ยจือยวนหัวเราะเยาะก่อนจะจูงข้าเดินจากไปข้าหันกลับไปมององค์รัชทายาทเขายังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมมองพวกเราไม่ขยับเขยื้อนเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ข้ายังงุนงงอยู่องค์รัชทายาทคิดผลักเจ้าตกน้ำข้าปิดปากเซี่ยจือยวนพูดเรียบเจ้าคอยดูอยู่ด้านหลังตลอดหรือตั้งแต่เมื่อไรตั้งแต่เขาลากมือเจ้าออกจากจวนข้าเจ้าปล่อยให้ข้าออกมากับเขาอย่างนั้นหรือเจ้ามิใช่บอกไม่ให้ข้าพบเขาแล้วหรือข้ากักตัวเจ้าไว้ได้แต่กักหัวใจเจ้าไว้ได้หรือหากเจ้าคิดนัดพบเขาจริงๆข้าปล่อยได้ครั้งหนึ่งและจะปล่อยไม่ได้ครั้งที่สองหรือทำไมเซี่ยจือยวนกลับไม่พูดเงียบอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินต่อไปข้ามองเขาอดถามทีละคำไม่ได้อีกครั้งเซี่ยจือยวนเหตุใดเจ้าจึงดีกับข้าถึงเพียงนี้เคยพบกันหรือเซี่ยจือเยเวียนยิ้มคืนขอโทษนะช่างเถอะเพราะตอนนั้นในใจและสายตาของเจ้าคงมีแต่องค์รัชทายาทของเจ้าแต่ข้ายังคงจ้องใบหน้าเขาไม่วางตาพยายามนึกย้อนกลับไปในที่สุดข้าก็นึกออกเมื่อปีก่อนตอนข้าอยู่ในวังหลวงข้าเคยช่วยขันทีน้อยคนหนึ่งที่ถูกตีจนปางตายตอนนั้นเขาเพิ่งเข้าวังมายังไม่รู้กฎเกณฑ์ในวังจึงมักถูกขันทีคนอื่นรังแกข้าเห็นเขาน่าสงสารจึงมักเอาของกินไปให้เขาขันทีน้อยคนนั้นบอกข้าว่าความฝันใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาคือได้เชิดหน้าชูตาได้เป็นขันทีผู้กุมอำนาจเหนือคนนับหมื่นใต้คนเพียงผู้เดียวตอนนั้นข้ายิ้มแล้วให้กำลังใจเขาขอเพียงยังมีชีวิตอยู่ไม่ยอมละทิ้งชีวิตของตัวเองทุกอย่างก็ยังเป็นไปได้ต่อมาข้าก็ได้ยินว่าขันทีน้อยคนนั้นถูกขันทีใหญ่รับไว้เป็นบุตรบุญธรรมแล้วยังพาเขาไปยังตรงฉางข้ามองเซี่ยจือเยเวียนอย่างตกตะลึงขันทีน้อยคนนั้นคือท่านหรือคือข้าเองปีนั้นข้าถูกขันทีคนอื่นรังแกเกือบไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วเป็นเจ้าที่ให้กำลังใจข้าให้ข้ามีชีวิตต่อไปให้ดีมีเพียงมีชีวิตอยู่ต่อจึงจะมีโอกาสเอาคืนเจ้าพวกเลวนั่นข้ามองเขารู้สึกกระดากอยู่บ้างตอนนั้นข้าก็แค่พูดไปอย่างนั้นไม่คิดเลยว่าท่านจะจำมาถึงบัดนี้เซี่ยจือเยเวียนมองข้าแววตาอ่อนโยนเชี่ยนสำหรับเจ้าอาจเป็นเพียงคำพูดลอยๆแต่สำหรับข้ามันคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้ามองเขาพลันเข้าใจขึ้นมาหรือว่าเขาตั้งแต่ตอนนั้นก็มีใจต่อข้าแต่ข้ากลับโง่งมจนเพิ่งมารู้เอาป่านนี้เซี่ยจือเยเวียนเองก็เห็นสายตาค้นหาของข้าใบหน้าเขาแดงขึ้นแล้วไม่พูดอะไรข้าทนไม่ไหวจึงถามว่าเช่นนั้นเหตุใดท่านไม่บอกตั้งแต่แรกเขาถอนหายใจข้าไปตรงฉางส่วนเจ้าก็ตามองค์รัชทายาทออกจากวังไปดังนั้นเดิมทีข้าคิดว่าชาตินี้คงไม่มีวาสนาเกี่ยวข้องกับเจ้าอีกแล้วแต่ว่า
เซี่ยจือเยเวียนเงียบไปครู่หนึ่งแล้วค่อยๆเอ่ยปากในงานเลี้ยงข้าได้พบเจ้าอีกครั้งก็อดไม่ได้ที่จะมองแล้วมองอีกฮองเฮาทรงเห็นความในใจของข้าจึงตรัสว่าสามารถมอบเจ้าให้ข้าได้เป็นการแลกเปลี่ยนข้าต้องช่วยพระนางและองค์รัชทายาททำงานข้านิ่งงันท่านหมายความว่าเป็นฮองเฮาที่ให้ท่านขอตัวข้าไปหรือเขาพยักหน้าเซี่ยจือเยเวียนมองข้าสีหน้าเคร่งขรึมเชี่ยนฮองเฮาไม่ได้เมตตาอ่อนโยนอย่างที่เจ้าเห็นภายนอกคำพูดของเซี่ยจือเยเวียนทำให้ในใจข้าเกิดคลื่นลมถาโถมเพราะข้านึกถึงวันงานเลี้ยงนั้นฮ่องเต้ทรงพระราชทานสมรสให้องค์รัชทายาทคืนนั้นฮองเฮาเสด็จมาถึงจวนองค์รัชทายาทแอบบอกไปให้องค์รัชทายาทเอาตัวข้าเพราะเหตุใดไม่คิดให้ละเอียดข้าก็หนาวสถานไปทั้งร่างเซี่ยจือเยเวียนมองข้าเชี่ยนแท้จริงเจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นสาวใช้ของผู้ใดเพียงอยู่ข้างกายข้าให้ดีข้าจะทำให้เจ้ามีชีวิตที่สุขสบายข้ามองเซี่ยจือเยเวียนอย่างประหลาดใจยังตั้งตัวไม่ทันเซี่ยจือเยเวียนเห็นข้าเป็นเช่นนี้ก็ถอนหายใจแล้วกล่าวข้าเข้าใจแล้วเจ้ายังวางองค์รัชทายาทไม่ลงไม่ใช่เจ้ายังวางองค์รัชทายาทไม่ลงใช่ไหมข้ากับองค์รัชทายาทนั้นหมดสิ้นไปนานแล้วเมื่อครู่เขายังคิดจะเอาชีวิตข้าจะยังมีใจแบบนั้นต่อเขาได้อย่างไรเซี่ยจือเยเวียนมองท่าทางร้อนรนของข้าแล้วพลันหัวเราะออกมาข้าจึงเพิ่งรู้ตัวว่าเขาตั้งใจบีบให้ข้าพูดถ้อยคำเหล่านี้ออกมาข้ามองเซี่ยจือเยเวียนอย่างอ่อนใจแล้วอดหัวเราะตามเขาไม่ได้เช่นนั้นแล้วข้าเองจะไม่หวั่นไหวต่อเขาได้อย่างไรเซี่ยจือเยเวียนดีกับข้าถึงเพียงนี้ข้าจะไม่รู้สึกได้อย่างไรกันแต่ว่าข้าไม่ใช่นางกำนันน้อยไร้เดียงสาผู้บริสุทธิ์ในวันๆอีกต่อไปแล้วข้าเคยตั้งครรภ์ลูกขององค์รัชทายาทข้ายังคิดจะใช้ประโยชน์จากเซี่ยจือเยเวียนข้ารู้สึกว่าตัวเองแปดเปื้อนเหลือเกินตอนนี้ข้าคิดเพียงจะทุ่มทุกสิ่งลากองค์รัชทายาทลงน้ำนอกจากเรื่องนี้แล้วข้าไม่มีเวลาและไม่มีเรี่ยวแรงจะคิดถึงเรื่องรักใคร่อีกเมื่อเห็นข้าไม่พูดต่อแววตาของเซี่ยจือเยเวียนก็หม่นลงเขาไม่ได้กล่าวอะไรอีกจากนั้นตลอดทางเราต่างเงียบงันเราสองคนเดินกลับจวนไปเช่นนั้นวันหนึ่งข้าไปเข้าเวรที่ตำหนักฉุนเฟยพระสนมฉุนเฟยเห็นข้าดูไร้เรี่ยวแรงจึงถามว่าเป็นอะไรไปข้าเล่าเรื่องเมื่อวานให้พระนางฟังอย่างละเอียดทุกถ้อยคำรวมถึงแผนการที่ฮองฮาวางไว้กับข้าพระสนมฉุนเฟยฟังจบกับพริบตาอย่างตกใจแล้วถอนหายใจกล่าวว่าเชี่ยนแท้จริงเรื่องเกี่ยวกับฮองเฮาข้าเองก็มีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้บอกเจ้าเพราะข้ารู้ว่าเจ้าซาบซึ้งพระนางมาตลอดคิดว่าพระนางเป็นคนเมตตาดังนั้นหลายคราข้าจึงมักคิดว่าตนเองคิดมากไปพระสนมโปรดรัสเถิดข้ามองพระนางอย่างจริงจังคนอย่างฮองเฮาไม่ธรรมดาเลยหลายปีก่อนหลังข้าได้รับความโปรดปรานครั้งแรกและถูกแต่งตั้งเป็นกุ้ยเหรินเดิมทีก็เคยได้รับพระเมตตามากอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นฮองเฮามาหาข้าตรัสแล้วตรัสอีกว่าถูกชะตากับข้าเรียกข้าว่าน้องสาวและพาข้าไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทเพื่อแสดงความยินดีกับข้าฮองเฮาประทานชุดใหม่จากเจียงหนานให้ข้าชุดหนึ่งแต่ในวันที่ข้าใส่ชุดนั้นไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทจู่ๆสุนัขตัวหนึ่งก็พุ่งออกมาเห่าอย่างบ้าคลั่งทำให้ฝ่าบาทตกพระทัยยิ่งนักชาวบ้านที่เลี้ยงสุนัขแถวนั้นถูกจับไปไต่สวนแล้วเขาก็บอกว่าทั้งหมดเป็นเพราะกลิ่นแป้งหอมบนกายข้าทำให้สุนัขเสียสติหลังจากเรื่องนั้นฝ่าบาททรงรังเกียจว่าข้าเป็นลางร้ายจึงทรงห่างเหินจากข้าในวังมีพี่น้องสนมหลายคนที่สนิทกับข้าเลี้ยงสุนัขข้ามักไปพบพวกนางแต่ไม่เคยเกิดเรื่องสุนัขคลุ้มคลั่งเลยข้าจึงไปถามหมอหลวงเขาจึงช่วยข้าหาต้นตอของกลิ่นพบไม่ใช่กลิ่นเครื่องประทินผิวของข้าแต่เป็นชุดนั้นที่ถูกอบด้วยกลิ่นที่ทำให้สุนัขคลุ้มคลั่งแต่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วจะกลับไปอธิบายต่อฝ่าบาทก็ไร้ประโยชน์ข้าฟังคำพูดของพระนางก็รู้สึกขนลุกขนพองชาติกำเนิดของฮองเฮายังด้วยกว่าสนมอีกหลายคนแต่พระนางกลับนั่งบัลลังก์ฮองเฮาได้มั่นคงเกรงว่าที่พึ่งหาใช่เพียงความโปรดปรานของฮ่องเต้แต่ยังมีเล่ห์กลของพระนางด้วยยามนี้ข้าจึงตระหนักอย่างสิ้นเชิงบางทีตั้งแต่แรกข้าก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในมือฮองเฮาเมื่อพระนางพบว่าเซี่ยจือเยเวียนชอบข้าก็คิดหาทุกวิธีใช้ข้าดึงเซี่ยจือเยเวียนมาเป็นพวกพระนางส่งข้าขึ้นเตียงขององค์รัชทายาทเพื่อทำให้ข้าตัดใจจากการออกจากจวนองค์รัชทายาทและคิดว่าตนเป็นคนขององค์รัชทายาทบางทีการตายของผิงก็อาจเป็นคำสั่งของพระนางเพราะองค์รัชทายาทนั้นขาดเขลาและใส่ซื่อโดยนิสัยในตอนนั้นเขาคงยังไม่เกิดใจอำมหิตถึงขั้นต้องฆ่าคนพระนางกลัวว่าผิงจะเผยเรื่องที่ข้าตั้งครรภ์
จนกระทบต่อชื่อเสียงเรื่องทายาทขององค์รัชทายาทข้าปิดปากคิดมาถึงตรงนี้หลังข้าก็เย็นว่าผากทั้งหมดนี้เป็นความจริงจิตใจของฮองเฮาก็น่ากลัวเกินไปแล้วขณะที่เราสองคนกำลังพูดกันด้านนอกพลันมีเสียงเอะอะดังขึ้นนางกำนันน้อยคนหนึ่งวิ่งเข้ามานางร้องด้วยความตกใจพระสนมเกิดเรื่องแล้วเพคะองค์รัชทายาทก่อกบฏแล้วเจ้าว่าอะไรนะพระสนมฉุนเฟยมองนางกำนันตรงหน้าอย่างตกตะลึงองค์รัชทายาทนำทหารบุกเข้าวังแล้วเพคะองค์ชาย3ถูกสังหารพระสนมเต๋อเฟยก็ถูกสังหารเช่นกันตอนนี้ฝ่าบาทก็ถูกเขาป้อนยาจนหมดสติไม่ฟื้นหม่อมฉันหนีออกมาได้อย่างยากลำบากพระสนมพวกเราจะทำอย่างไรดีเพคะข้ากับพระสนมฉุนเฟยมองหน้ากันรู้สึกเย็นเยียบไปทั้งร่างคิดไม่ถึงว่าองค์รัชทายาทจะเดินมาถึงขั้นนี้จริงๆพวกเรายังไม่ทันคิดหาวิธีใดไม่นานก็มีกองทหารกลุ่มหนึ่งพุ่งเข้ามาจับข้ากับพระสนมฉุนเฟยมัดแล้วพาไปยังท้องพระโรงองค์รัชทายาทนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรบัลลังก์นี้ในที่สุดก็เป็นของข้าแล้วฮองเฮาก็เดินออกมาเทียนเอ๋อของแม่ในที่สุดแม่ก็รอจนถึงวันนี้ข้ากับพระสนมฉุนเฟยถูกกักไว้ด้วยกันได้แต่มองสองแม่ลูกแสดงความรักลึกซึ้งอย่างเสแสร้งต่อหน้าต่อตาองค์รัชทายาทเดินมามองข้าแม้เจ้าจะทรยศข้าแต่ข้ายังจำคำสัญญาในวันนั้นได้ขอเพียงเจ้าขอโทษข้าอย่างว่าง่ายข้าก็ยังแต่งตั้งเจ้าเป็นพระสนมได้ข้ามองเขารู้สึกสะอิดสะเอียนองค์รัชทายาทยังจะแสดงละครอีกหรือองค์รัชทายาทมองข้าแล้วพลันหัวเราะลั่นเชี่ยนเอ๋อทำไมเจ้าต้องทำสีหน้ารังเกียจเช่นนั้นด้วยเมื่อก่อนเจ้าไม่ได้รักข้ามากนักหรือบัดนี้เจ้าอย่าบอกนะว่ารักขันทีคนนั้นเข้าจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าข้ายิ้มเย็นกล่าวว่าใช่แล้วจะอย่างไรองค์รัชทายาทได้ยินดังนั้นก็น่าเปลี่ยนสีเจ้าหมายความว่าอย่างไรข้ามองเขาด้วยสายตาเย้ยหยันความหมายของข้าก็คือในสายตาข้าท่านสู้เขาไม่ได้สักอย่างเหตุใดข้าจะรักเขาไม่ได้องค์รัชทายาทจ้องข้ากัดฟันกรอดข้าสู้เขาไม่ได้ตรงไหนเจ้ามีสิทธิ์อะไรเอาข้าไปเทียบกับขันทีคนนั้นต่อให้เสี้ยจะเยเวียนเป็นเพียงขันทีเขาก็ยังดีกว่าท่านมากสีหน้าองค์รัชทายาทเปลี่ยนไปเจ้าว่าอะไรนะข้าบอกว่าขันทียังดีกว่าท่านเทียบกับนิ้วเดียวของเสี้ยจะเยเวียนยังไม่ได้องค์รัชทายาทหน้าเขียวคล้ำเจ้ากล้าเอาข้าไปเปรียบกับขันทีแล้วอย่างไรขันทียังมีมโนธรรมกว่าท่านจริงใจกับข้ามากกว่าท่านองค์รัชทายาทกัดฟันมองข้าเชี่ยนเอ๋อเจ้าจะหยามข้าถึงเพียงนี้จริงหรือฮองเฮาที่อยู่ด้านข้างกล่าวเย้ยหยันเทียนเอ๋อจะมาถือสาอารมณ์เด็กๆทำไมอีกไม่นานเจ้าก็จะเป็นฮ่องเต้แล้วสตรีทั้งใต้ล่าล้วนเป็นของเจ้าเจ้าต้องการผู้ใดก็เอาผู้นั้นจะถึงคราวให้สาวใช้นางนี้ตัดสินได้อย่างไรองค์รัชทายาทฟังคำของฮองเฮาแววตาพลันวาววับด้วยความชั่วร้ายยกมุมปากขึ้นมือเริ่มลวนลามไปทั่วร่างข้าอย่างไม่อยู่สุขยกยิ้มมุมปากข้ามองเขาอย่างไม่อยากเชื่อเซียวเทียนนี่คือท้องพระโรงมีคนมากมายอยู่ตรงนี้แล้วอย่างไรใครตามไม่มีกล้าพูดออกไปบ้าไปแล้วคนผู้นี้บ้าไปแล้วจริงๆและในตอนนั้นเองด้านนอกพลันมีเสียงประกาศดังขึ้นฝ่าบาทเสด็จข้างเงยหน้ามองไปเห็นเสี้ยจะเยเวียนประคองฮ่องเต้เดินเข้ามาทุกคนในท้องพระโรงต่างตกตะลึงกับภาพตรงหน้าอยู่นานก็ยังไม่ได้สติฮ่องเต้มององค์รัชทายาทอย่างเย็นชาองค์รัชทายาทเจ้าทำให้เจิ้นผิดหวังถึงที่สุดจริงๆองค์รัชทายาทหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจเสด็จพ่อท่านมาได้อย่างไรองค์รัชทายาทเจ้าติดกับแล้วองค์รัชทายาทหน้าซีดราวเท่าถ่านซุดนั่งลงกับพื้นที่แท้ในวันนั้นที่องค์รัชทายาทคิดผลักข้าลงน้ำเสี้ยจือเยเวียนก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเขาตัดสินใจทันทีรีบไปกราบทูลฮ่องเต้ว่าองค์รัชทายาทช่วงนี้อาจกำลังคิดเคลื่อนไหวดังนั้นฮ่องเต้กับเสี้ยจือเยเวียนจึงร่วมมือกันซ้อนแผนจัดฉากละครฉากนี้ขึ้นกวาดล้างกองกำลังขององค์รัชทายาทที่สิ้นในวันนี้องค์รัชทายาทและฮองเฮาถูกจับกุมพวกเขาคุกเข่าอยู่บนพื้น
แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังองค์รัชทายาทถูกถอดยศเป็นสามัญชนและถูกกักขังไว้ในตำหนักเย็นฮองเฮาทรงรับความสะเทือนใจไม่นานก็ตรอมใจสิ้นพระชนม์หลายปีต่อมาฮ่องเต้ก็เสด็จสวรรคตข้ากับเซี่ยจือเยเวียนช่วยโอรสฉุนเฟยขึ้นครองราชย์ในวันที่ฮ่องเต้น้อยขึ้นครองราชย์พระสนมฉุนเฟยมองข้าด้วยรอยยิ้มถามว่าข้าอยากได้รางวัลอะไรแน่นอนว่ายิ่งเป็นทองเงินทรัพย์สมบัติมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีข้าพูดเล่นๆพระนางตรัสว่าตามที่เปิ่นกงเห็นทรัพย์สมบัติมากเพียงใดก็สู้เสรีภาพไม่ได้ข้ามองพระสนมฉุนเฟยอย่างจริงจังเชี่ยนเจ้าเป็นอิสระแล้วออกจากวังไปเถิดแทนข้าและพี่สาวไปมองดูโลกนอกกำแพงทั้ง4ด้านนี้ให้ดีข้ากอดพระนางแล้วร้องให้ออกมาวันรุ่งขึ้นข้าเก็บสัมภาระเรียบร้อยขี่ม้าสูงสง่าที่พระสนมฉุนเฟยเตรียมไว้ให้จากประตูหน้าวังหลวงออกไปเบื้องหลังเซี่ยจือเยเวียนยืนอยู่บนกำแพงเมืองมองข้าเงียบข้าหันกลับไปเห็นเงาร่างโดดเดี่ยวของเขาท่านรู้สึกปวดใจอยู่บ้างข้าหันหัวม้าขี่กลับไปใต้กำแพงเมืองแล้วเรียกชื่อเขาแต่เซี่ยจือเยเวียนกลับหันหน้าไปอีกทางแซงทำเป็นชมทิวทัศน์ข้าถอนหายใจแล้วตะโกนเรียกเขาเซี่ยจือเยเวียนท่านไม่มีอะไรจะพูดกับข้าหรือเขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วสายหน้าไม่มีข้าพยักหน้าได้เช่นนั้นข้าไปจริงๆแล้วนะพูดจบข้าก็ขี่ม้าออกไปเพิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าวด้านหลังก็มีเสียงของเซี่ยจือเยเวียนดังมาเชี่ยนรอก่อนข้ารีบรั้งบังเหียนหยุดม้าลงไม่ไกลนักเซี่ยจือเยเวียนรีบเดินมาหาข้าเจ้าคิดจะไปที่ใดไปท่องยุทธภพไปใช้ชีวิตอย่างเสรีและอิสระเซี่ยจือเยเวียนเงียบไปนานแสนนานขอได้ไหมพาข้าไปด้วยข้ามองเขาแซงทำเป็นตกใจท่านเซี่ยไม่ใช่ตั้งปณิธานว่าจะเป็นคันที่อันดับ1ผู้เหนือคนนับหมื่นหรอกหรือเซี่ยจือเยเวียนหน้าแดงก่ำนั่นเป็นความฝันเมื่อก่อนของข้าในเมื่อทำได้แล้วตอนนี้ข้าอยากเปลี่ยนความฝันใหม่แล้วความฝันตอนนี้ของท่านคืออะไรเขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าอยากพาสาวใช้น้อยคนหนึ่งท่องยุทธภพไปด้วยกันข้ากลั้นหัวเราะแล้วถามว่าเหตุใดถึงอยากท่องยุทธภพกับสาวใช้น้อยคนหนึ่งเล่าเขากล่าวอย่างอ่อนใจเจ้าไม่รู้หรือข้าชอบเจ้ามาตั้งแต่เด็กแล้วเช่นนั้นยังรออะไรอีกยังไม่รีบขึ้นมาอีกฮ่าเขากระพริบตาอย่างงุนงงหาไม่เต็มใจก็ช่างเถอะเต็มใจสิความสุขราวกับเก็บได้ข้างทางเขารีบร้อนขึ้นมานั่งอยู่ด้านหลังข้าปากยังบ่นพึมพำไม่หยุดมีบุรุษที่ไหนนั่งอยู่หลังสตรีกันจับให้นั่นแล้วข้าหัวเราะแล้วสะบัดแส้ม้าอย่างแรงม้าส่งเสียงร้องยาวแล้วควบทะยานออกไปความหม่นหมองทั้งหมดในใจข้าถูกสายลมแห่งอิสรภาพพัดพาไปจนหมดสิ้นนับแต่นี้เป็นต้นไปอนาคตที่รอเราอยู่ย่อมมีเพียงความสุขเท่านั้น